คนด้วยนะครับเดี๋ยวไปดึงเอาไมค์เข้าปากก่อนนะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเพื่อนเสียงไมค์แป๊บด้วยนะสวัสดีทุกคนอีกรอบนะฮะเป็นรอบที่แล้วก็อยู่กับผมนะฮะถ้าที่ซื้อกับเกม Lost ไม่ใช่ Lost Judgment อีก Final Fantasy ภาค16แต่เป็น Lost Life นะฮะผมก็คือเมื่อล่าสุดหลังจากที่เราได้รับพลังของอิฟริตคือยอมรับพลังของอิฟริตมาโดยสมบูรณ์แบบแล้วนะครับผมเราก็กลับมาที่หมู่บ้านอีสพูซึ่งไปมาอีสพูนั้นเกิดโดนบุกรุกโดยฝั่งอิมพีเรียลนะครับแล้วทำให้ผู้คนในหมู่บ้านนั้นแตกกันก็คือล้มตายจากไปกันหมดเลยนะครับผมโดยเป็นการน่าจะเป็นเหมือนฆ่าล้างเนาะมาสคาร์นะครับผมของฝั่งอิมพีเรียลนะครับเราก็เลยตัดสินใจที่จะไปเรียกว่าอย่างไรทุกคนเราก็เลยตัดสินใจที่จะไปช่วยเข้ากลับไปที่ตัวที่เราที่ชื่อว่าตรงนี้ครับผมHideaway นะครับผมที่หลบภัยของเราที่หลบภัยนะฮะเพื่อที่จะร่วมมือกับซิดนั่นเองในการดำเนินหน้ากันต่อไปนะครับเป็นยังไงบ้างที่จริงวันนี้ก็อายุผมก็เล็บสะเดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันจริงก็พูดได้แหละอายุตอนนี้ผมก็คืออายุคือผมเลข3เลยเว้ยทุกคนก็เติบโตขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งนะครับก็พยายามจะสตรีมต่อไปกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็ขอบคุณที่กดติดตามกันด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นใน YouTube Facebook แล้วก็ Twitch นะ Facebook เป็นช่องที่ผมอยู่นานที่สุดแล้วล่ะ Twitch ก็คือเพิ่งตามมาทีหลังแล้วจากนั้นค่อยมาสตรีมที่ YouTube นะฮะเมื่อก่อนสตรีมแค่ Facebook นะเมื่อก่อนผมได้สตรีมแค่ Facebook แล้วหลังคือแบบขยายไป YouTube แล้วเพราะว่า Facebook หลังๆคือแม่งเหี้ยมากนะครับผม นะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับด้วยก็เดี๋ยววันนี้เราจะได้เล่นกันนะครับผมกับเกม Final Fantasy วันนี้ผมอยากเล่นให้จบเว้ยเพราะว่าจริงๆผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากแค่ไหนแล้วก็คือจริงๆอยากเล่นเกมนี้ให้มันจบไปเราจะได้ไปหาอะไรเกมอื่นเล่นกันแล้วก็วันนี้คงไม่มีสตรีมเกมอื่นด้วยนะครับเพราะซีทอมเนี่ยผมรอสตรีมวันพฤหัสอีกทีถ้าเกิดไม่มีเกนชินที่มาอัปเดตอะไรนะถ้าเกนชินอัปเดตอะไรผมก็จะมาเล่นก่อนเกนชินผมอาจจะเล่นสักตอนช่วง5 โมงเย็นนะฮะผมก็ติดตามกันได้นะถ้าเกิดเขาอัปเดตแบบอีเวนต์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันไปนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราเล่น Final Fantasy ดีกว่านะครับมาความเดินกันตอนที่แล้วก่อนดีกว่านะครับคือหลังจากที่เราได้อีสคูเพื่อเราไปยุ่งหน้าฟินิกส์เกตเพื่อค้นหาความทรงจำที่แท้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ว่าตกลงเราเป็นฆ่าโจชัวจริงหรือไม่ใครคือชายสวมฮูดกันแน่นะฮะซึ่งเราไปถึงเขาเรียกว่าอะไร Foreign Ruins นะฮะหรือเรียกว่านี่เรียกว่าไม่ใช่โลกสุสานโบราณสถานนะเขาเรียกว่ารูอินโบราณสถานที่แตกที่ล่มสลายนะครับผมทุกคนแล้วเราก็ไปถึงจุดใจกลางสำคัญนะเราผ่านอะไรมาด้วยกันนั่นแหละเนาะจุดใจกลางสำคัญไปมาเราไปเจอแล้วเวลาก็หยุดนิ่งเราไปอยู่ในอีกมิตินึงไม่เรียกว่าอีกมิตินึงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่แน่ๆครับคือเราได้เจอกับตัวอีกชนหนึ่งก็คือคล้ายเหมือนกันแต่เป็นคล้ายที่เป็นใครที่ปฏิเสธตัวเองนั่นแหละใครที่เป็นดักไซอะไรประมาณนั้นแหละสุดท้ายเราก็ต้องมาสู้กับใครด้านมืดนะครับผมก็แล้วก็ชนะอย่างที่ตามคาดแล้วก็ยอมรับว่าตัวเองอ่ะอย่างนี้ก็ต้องชดใช้ความผิดของตัวเองต่อไปเพราะว่าเราเป็นอิฟริตนั่นแหละใครก็ไม่ยอมรับคือใครแบบมันไม่ใครมันคือใครเป็นคนผิดจริงๆแต่มันเป็น not unintentional คุยเพราะว่าใครไม่สามารถควบคุมตัวอิฟริตได้เท่านั้นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราล่าสุดนะครับก็คือเรากลับไปที่หลังจากที่เราได้พลังแล้วก็กลับไปที่อีสฟิสกลับไปที่อีสพูนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกเจอหมู่บ้านเจอมาสคาร์คือการล้างสังหารนะฮะผมแล้วก็ไคลฟ์ก็เลยตัดสินใจจะเข้าร่วมกับไฮเวย์เพื่อชดใช้ความผิดแล้วก็เพื่อล้างแค้นให้กับพวกชาวบ้านที่เสียสูญสิ้นชีวิตไปนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่แล้วเนาะไฮเวย์ที่เดิมของเราที่ซิดเคยพามาให้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมซิดกันเนาะ The reports from Eastpool are disturbing. We knew the Vicereine had no love for her subjects, but to order the slaughter of an entire village.
Wanted to send a message, most likely. But did she have to go so far? You tell Sid what you told me. We can hammer out the details once that's done. นะประมาณนี้แล้วกัน I see I'm busy here. เดี๋ยวที่อัปเกรดอะไรบ้างนะฮะกองค่ายเรามีอยู่แล้วแต่ผมว่าเราจะอัปเกรดก่อนแต่อัพได้หรือเปล่าไม่ได้วะแง่เอาไม่ได้หรอแย่จังอัพไม่ได้อะทุกคนอยากอัปเกรดอะไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราไปหาซิดกันดีกว่าเบอร์แน่นะเขาอาจจะได้ดาบดีกว่าก็ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเก็บไปก่อนละกันนะครับ Don't mind me. Just taking a quick. Can set a broken arm, soothe a cough, settle a stomach. But there is no remedy for what happened in Eastpool. My talents are worthless in the face of such cruelty. ก็คือเรามียารักษาส่วนใหญ่จะมารักษาคนที่เสียสิ้นชีวิตไปในจากอีสต์พูลนะครับผม We can keep running, or we can walk through this door. ก็บอกจีบอกว่าเราจะหนีต่อไปก็ได้หรือเราจะมุ่งหน้าไปยังที่มุ่งหน้าไปยังผ่านประตูนี้เหมือนเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดแล้วอะทุกคนไปเช็คกระโดดสิ This place is getting more crowded by ส the ถานที่ day. ต่างรู้สึก มีชีวิตชีวามากขึ้นนะ There'll be time enough for quiet มีเวลาก่อนที่จะพูดคุยกันก่อนที่ฉันจะตายแล้วนะ So, แล้ว did you find the answers นาย you หา were คำตอบ looking for? ที่นายตามหาเจอหรือยัง I still don't know what to ฉัน make ผมไม่รู้ of ว่า this จะใช้ของขวัญนี้ยังไงคำสาป curse. หรืออะไรที่ให้มาก็ตาม Whatever it is I've been given. But there is one thing I can say for แต่ certain. มีสิ่งหนึ่งที่ฉันแน่ใจ I am a dominant. Ifrit. ฉันก็เป็นโดมินันต์อิฟริต And there is nothing I แต่ can ไม่ do to มี change อะไรที่ that. สามารถเปลี่ยนแปลงได้ It is a burden I must bear until my dying day. เป็นความผิดของฉันที่ต้องชดใช้จนกว่าจะถึงวันตายของฉัน พูดได้ดีนี่ Forgiveness and in turn ยกโทษให้ตัวเอง salvation แล้วก็เปลี่ยนเป็น can be รับใช้แล้วก็ยอมรับเริ่มต้นในการยอมรับสินะ accepted. We all must walk มันเป็นหนทางที่เราต้องเดินหน้าต่อไป ไม่ว่ามันจะมีในประวัติศาสตร์จะมีสีสันอะไรก็ตาม That you wanted to build a place where people could คุณอยากจะสร้างสถานที่ที่ผู้คนจะตายด้วยตัวของตัวเองสินะครับ I've been thinking about that. ผมคิดอย่างนี้มาตลอด Why not a place ทำไมสถานที่อย่างนี้ที่ผู้คนสามารถอาศัยได้ด้วยตัวของตัวเอง for 13 years? เป็นเวลา13 ปี Killing was all I การ knew. ฆ่ากันก็เป็นสิ่งที่ผมรู้ That I never stopped ต่าง to ออฟเซส consider กับการ the ตาย lives of และผม those ไม่เคย around me. ก็อยู่ที่จะพิจารณาเกี่ยวกับชีวิตต่างๆที่นั่นมากมายชีวิตที่ I see now ที่ was ผมเห็นแล้ว scarcely worth living. คุ้มค่าพอที่จะใช้อยู่ Be they bearers การที่เป็น or แบลเลอร์ beggars. หรือเป็น Most but march blindly to เบ their กา end, never realizing that ไม่เคย they คิดว่า too deserve a ทุกคนต่างก็ choice. มีตัวเลือกที่ควรเลือกได้เลือก And I dare not turn a blind eye to แต่ their ฉันจะไม่ suffering any ปิดบัง longer. ปิดบังแล้วก็ทรมานอีกต่อไปแล้วครับผมงั้น Atonement then, is ช it? ดใช้สินะ That was the answer we found. นั่นเป็นคำตอบที่ The ผมได้ only พบนะ one we need. และเป็นคำตอบเดียวที่เราต้องการด้วยนะ I'll be expecting you both จะคาดหวั to งพวก pull your weight. ทั้งคู่จะ And we will. รับน้ำหนักนี้ได้รับเขาเรียกว่ารับน้ำหนักเหมือนรับคำพูดนี้ได้นะ A sprinkle งั้น of ก็ fire and ice. โดยประกายไฟแห่งน้ำแข็ง Mine might just แผนของพวกเราอาจจะเวิร์กก็ได้นะ ประกายไฟคือคำน้ำแข็งก็คืออิฟลิกกับตัวชิวานะครับ Yourself into now. แล้วปัญหาตอนนี้ไปเจออะไรกันล่ะครับ Best kind. We're going เรา to จะแอบเข้าไปใน sneak ที่ into the Imperial capital. โอ้อิมพีเรียลเลยเหรอจักรพรรดิเลยเหรอ Pay a visit. แล้วก็ไปเยี่ยมท่านแม่สักหน่อย โอเค ก่อนหน้านี้นะโอลิฟลเมอร์อาณาจักรของซาบริก And the last of our farmholds in the eastern provinces has succumbed to the blight. Without their yield, ทำไมไม่เกี่ยวกับการเมืองหมดเลยวะเนี่ย the capital's granaries before winter.
If there is a capital by then, the black creeps closer as we speak. And yet you do naught but bawl and bluster. ใครอะฮะวันนี้ผมอาจจะเล่นแป๊บเดียวนะทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องมีธุระด้วย If it is fertile land the Empire requires, we need but look south. If you mean the ถ้าเกิดไป crystalline ถึง Dominion's holdings, จะไปบุกคริสตัลเหรอ by mutual ป้องกัน accord. เราจะบุก Theirs is ตรงคริสตัลอย่างเงี้ยเหรอ state whose borders we are ไม่แน่ใจ sworn เหมือนกันนะทุกคน Gentlemen, did we swear to see our people starve? Well, I really do think The gates of Oriflamme buckle at the flood of those come seeking refuge from the blight. If there is not grain enough to feed those within our walls, how, pray tell, will we feed those without? But instead of setting your minds to riddles such as these, you lock horns with an enemy from across the sea, sending our soldiers to the slaughter in their thousands. The Empire ผมขอไม่อ่านแล้วกันนะทุกคนเราคุยกันเล่นกันก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะ thrones in a tea house, and you fancy yourselves leaders of men. วันนี้ประชุมอะไรกันก็ไม่รู้นะทุกคน Sandbreck is naught without her citizens. We are but their servants. If their land is being wrested away, it is our duty to claim new lands for them. Your Radiance! You cannot mean a war of conquest. สงครามจะสร้างสงครามเหรอ That is exactly what I mean. It is time we expanded our dominion. This is the will of great Grieger. There will be uproar. Then we must มันจะเป็นการลุกฮือขึ้นจะไม่ใช่คนไทยที่จะดึงความสนใจของประชาชนออกโดยที่เกี่ยวกับพวกเราล่ะ Well, someone will have to มัน contend with เถียง the กันแล้ว Domex. I will not keep you. You all have much จะไป to do. เก็บไม่รักเขาเรียกว่าไม่กักขังพวกคุณแล้วคุณมีหน้าที่ต้องทำต่อไปก็คือเราประมาณไม่ฉันจะไม่ยื้อคุณแล้วไปทำอะไรก็ทำไปประมาณนี้ Where is my son? The Lord Prince is currently garrisoned ลู at ก the ชายของฉัน Strait ละ of Author. กำลังอยู่ตั้งทางนั้นนะครับผมถ้าเกิดอยากให้คุณพอใจแล้วก็ผมสามารถส่งคำขอไปยังที่ Holy Capital ได้นะครับผม That won't be มันไม่ necessary. จำเป็นนะ Tell him instead to see to his wounds. บอกเขาแทนแล้วกันนะ Bahamut's strength will be พ needed ละกำลังของบา again. ฮามัดอาจจะต้องการใช้อีกรอบหนึ่ง As you command. รับทราบครับ เหมือนเขาจะใช้บาฮามัดของตัวคนนั้นนะครับทุกคนตอนนี้เราจะไปบุกที่ Imperial Capital กันนะครับ I must have misheard. ผมต้องเข้าใจอะไรผิดแน่ๆนะได้ยินผิดแน่ๆจะบอกว่า Master Crystal ก็คือเหตุผลที่โลกกำลังจะตายเนี่ยนะ Are you mad? นายบ้าหรือเปล่าเนี่ย I have been called that on occasion, but ฉันก็ no, ถูกเรียกบางครั้งเป็นบางครั้งอยู่แล้ว แต่ไม่นี่คือจริงจัง we've all seen it. เราก็เห็นตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่ Empty wastes where once สถานที่ที่ were green meadows. รกร้างที่เคยเป็นสีเขียวสีเขียวชอุ่ม Not even the rats remain. อันนี้ก็คือเป็นเดดแลนด์นะครับที่เกิดจาก But where การ was it all บัตเตอร์แลน gone? ด์นะครับ I ผม spent years searching แล้วเกิดอะไร for ขึ้น it. แล้วฉันใช้เวลาค้นหาปีในคันหาคำตอบ จนกระทั่งฉันยืนต่อหน้ามัน There, in the self-same crystals, นั่นคือคริสตัลที่เรากำลังตามหา we looked for their so-called เรียกว่า blessing นั่นแหละคำขอพรนั่นแหละ blessing. All right. โอเค ฟังนะ Take this crystal. เอาคริสตัลนี้ไป How does it allow us to conjure magics? จะได้รับเวทมนต์ยังไง Answer, คำตอบก็คือ drawing ambient ether from เรื่อง the จาก air. อากาศไงล่ะ And where do these crystals come แล้ว from? คริสตัลนี้มาจากไหนกันเหรอ That's easy. ง่ายมากเลยนะ They're mine from มา the จาก mother เมืองมาจาก crystals. มาสเตอร์คริสตัลยังไงล่ะ They're one and the same. ว่ามันเป็นรูปแบบเดียวกันถึงแม้ว่าต้องยอมรับว่าอันนี้มันอาจจะเก็บง่ายกว่าในกระเป๋านะ The mother crystals แต่มันก็คริสตัลมันใหญ่มากเลยนะคะ some as large as บาง mountains. อันก็ใหญ่กว่าแม่นใหญ่พอๆกับภูเขาเลยนะ Problem.
แปลว่าเธอก็เห็นปัญหาแล้วสินะจะได้การว่าปีเตอร์สามารถดึงดูดได้โดยขนาดนี้นะ As to where it's all going, mind? Well, ในจิตใจตอนที่ใจฉันก็พูดอะไรไปอยู่ฉันไม่รู้อะไรทุกอย่างหรอกนะ We are taught that the mother เรา crystals ถูกสอนให้ว่าคริสตัลมันเตอร์คริสตัลคือดีวาย from the heavens. เป็นของขวัญจากสวรรค์ For centuries, เป็นเวลาหลายศตวรรษ nations have fought and ชนชาติต่างสู้กันแล้วล้มตายจากไปเพราะของขวัญนี้เนี่ยนะ What you say is true. ถ้าเกิดคุณพูดเป็นความจริงแล้วก็ How did no one else ทำไม see คนอื่น it? ไม่เห็นเลยล่ะ who says they didn't? ใครบอกว่าไม่เห็นล่ะ The truth was inconvenient. บางทีความจริงอาจจะไม่สะดวกสบายเท่าไหร่นะ Inconvenient to whom, exactly? ไม่สะดวกสบายสำหรับใครเหรอคะ The higher ups. ชนชั้นสูงพระเจ้าเองงั้นเหรอ So now you want to do something เพราะว่า about คุณ the อยากจะทำอะไรเกี่ยว crystals. กับคริสตัลตัวนี้สินะ แล้ว What? ยังไงต่อล่ะ We're not helping. เราไม่ช่วยแบลเลอร์กับโดมิแนนต์อีกต่อไปแล้วเหรอครับ I didn't say that. ฉันไม่ได้พูดอย่างนั้น I made a promise and I intend ฉันสัญญาแล้วฉันก็อยากจะรักษาสัญญาต่อไปนะ continue down this แต่ก็เราจะ path. เลือกหนทางนี้ต่อไป There's only one มีแค่ชะตากรรมเดียวกันที่กำลังรอ way พวกในมิติแห่งนี้ and we can't very well No. set our people แล้วเราก็ free. ไม่สามารถปลดปล่อยให้ผู้คนเป็นอิสระได้ถ้าเกิดผู้คนยังล้มตายในไบรท์เนี่ย Not if we want to create ไม่ใช่ว่าเราอยากจะสร้างสถานที่ที่พวกเขาอยากจะใช้ชีวิตด้วยตัวเองใช่ไหมล่ะ sort of defeats the purpose. เป็นการทำลายความตั้งใจนี่ใช่ไหม So ดังนั้น if we have ถ้าเกิดเราจะต้องนำโลกเก่านี้ล่มสลายไปในเพื่อที่จะสร้างโลกใหม่ขึ้นมา what say you? คิดว่ายังไงล่ะ Are you with me? นายจะร่วมกับฉันไหมล่ะ I suppose it's about time I ถึงเวลา repaid your ถึงเวลา faith. แล้วที่ฉันจะผมต้องชดใช้ให้คุณแล้วล่ะ You could have just said I. นายจะเพียงแค่พูดว่าอ้ายก็พอแล้วนะ แต่ยังดีใจที่นายเข้าร่วมด้วยเลยกันนะ What have I got myself into? I'm going to need more than a few potions for this. เหมือนแบบมันต้องหายากมากกว่านี้นะทุกคน If everything we were told ถ้า about คือ the mother ทุกสิ่งที่เรา crystals ได้รับ was a การ lie, สอนมามันก็จะต้องเป็นความ what else จำ might ปลอ we ม have แล้วก็ been deceived about? แล้วอะไรที่เราจะโดนหลอกอีกล่ะ I'll give you two a moment to sort out your kit. ฉันได้เวลาให้พวกเธอสองคนตัดสินใจนะมันเป็นอาจจะเป็นการเดินทางที่ยาวไกลที่ออฟรีเฟรมนะโอเคระหว่างนี้เราคงทำอะไรไม่ได้ทุกคนเตรียมตัวบุกอัลเทอร์คริสตัลกันตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นอกจาก Just taking a quick breather, and all. Wanted to send a message. The reports from Eastpool. อันนี้เหมือนเดิมนะทุกคนมาดูกันว่าเราไปทำซับเควสกันก่อนว่าคนอื่นเขาทำอะไรกันบ้างเนาะ You've lost a letter. นั่นทำจดหมายหายเหรอ Nothing too important, I hope. ไม่ได้มีอะไรไม่มีอะไรสำคัญไปมากกว่านี้สินะไม่ใช่แค่จดหมายนะฉันสูญเสียทุกอย่าง There's a hole in my damn มีกระเป๋า pack, ใน and fool that I am, I มีรูอยู่ในกระเป๋าฉัน bloody notice. แล้วเธอก็ไม่สังเกตอะไร It เลย can't be that bad, surely. มันไม่ได้แย่มากขนาดนั้นใช่ไหมเนี่ย How could it be any worse? มันจะแย่กว่านี้ได้ยังไง I'm กัน a อ่ะ courier. จะเป็นผู้ส่ง I สารนะ carry things. ฉันเป็นผู้ If ส่ง I ของ can't do นะ my job right, then what am I good for? ฉันขนเสบียงทุกอย่างแล้วฉันไม่สามารถทำงานได้ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป Buggered it right up. That means no herbs for ไม่ the มี infirmary. สมุนไพร and ใน no การรัก fresh ษา meat for our cooking ไม่มีเนื้อ pots. สดๆในการทำอาหาร Worst of all, แล้วเยอะกว่านั้น that letter จดหมาย I ที่ฉัน lost สุดทำหายไป was for Sid. มันสลับซิดนะ A letter he's been จดหมายที่ waiting เขารอ on เป็น for เวลาหลายวัน days. นะ Maybe if you retrace your บางทีถ้าเกิด steps. ไล่ตามร่องรอยกันล่ะ Scour storm from coast to coast if อ๋อ I ฉันไล่ could, ตาม but พายุ there เป็น are เวลาหลาย curse ครั้งหลาย breakers ครา in the แล้ว field. Count on my แต่พวกนี้มี arrival. เคิร์สเบรกเกอร์ในตัวสนามที่ฉันไม่สามารถสู้ได้ I'll just have to own up Mate, to so- Otto and Sid. ฉันต้องไปบอกกับออโต้แล้วก็สินะเพื่อเขาจะละฉีกเนื้อฉันเป็นชิ้นๆนะ Fine. บ้าโอเค Tell me where to ออก look. มาอยู่ที่ไหนเหรอ Are you serious? นายจริงจังไหมเนี่ย Thank you. โอ้ขอบคุณมากนะ It sounds like the hideaway could ดูเหมือน use ว่าไฮ those เวย์อาจจะใช้ supplies. ซัพพลายดีนะ So, แล้ว where should I start? ควรจะไปเริ่มเป็นที่ไหนเหรอ Rotan's bales, perhaps? I took a tumble in the bushes when I was passing through. There's a chance my pack might have caught on something. If you can find everything I dropped, you'll be doing us all a favor. And if you can find Sid's letter, you'll be saving my life. โอเค If it's there, I'll find it. Wonderful. Now, I have to run if I'm to make my next delivery in time. I เดี๋ยวเรา trust you ต้องไป can หา find ของ your คืน way นั่น to แหละ Gotan's bales. Oh, and hurry.
will you? Sid doesn't like to be kept waiting. I'm sure he doesn't. โอเคจดหมายสีแดง The letter won't last very long out in the elements. โอเคเราไปตามหาจดหมายกันแน่ easy win นะฮะผิดนี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมจิวจะตามมาป่ะหรือว่าเราจะอยู่กับจิวตามมาโอเคอ้าวทำไมไม่ไปล่ะไปสิ The courier said his pack might have split while he ผู้ was สงสัยบอกว่า passing เขา through อาจ the จะ hills. จริง I better โอ keep เค my eyes open. อันนี้คืออะไร Lost supplies Good. เยี่ยม Looks like I'm in the right area. เหมือนฉันมาในพื้นที่ที่ถูกต้องกันนะแถวนี้ปกติจังก็คือจะมีหมาป่านะทุกคนแต่คิดว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ More of the lost supplies. โอเคครบแล้วมั้งแต่เป็นไซด์เควสที่แบบ I doubt he could have fit much more in his pack. พี่ว่ามีมากกว่านี้ Sid's letter though. โอเค I've come this far. Might as well ask around. ต้องไปถามเจ้าของสวนนะฮะ A little overdressed to be picking grapes, aren't you? แต่งตัวดีเกินไปหรือเปล่าถึงไม่เก็บองุ่นนะ I'm looking for คุณ a ไปหา letter ท่าน someone ควินเต้น dropped เหรอ nearby. ชอบตามหาจดหมายที่ทำหล่นไปอ่ะหวังว่าคุณจะเห็นป่ะนะ Sorry. ขอโทษด้วยนะฉันไม่เห็นนะ If you do, ถ้าเกิดคุณเห็นก็ Wait. เดี๋ยวก่อนนะ Did pass a dog with ฉันเห็นหมา something in its ที่ mouth คาบ a อะไร while บางอย่าง back. อยู่ในตอนที่ฉันกำลังกลับไปนะ มันอาจจะเป็นกระดาษ No บันนั้นห idea รือ if เปล่า it was นะ a letter, but you never know. ไม่รู้ว่าเป็นจดหมายของคุณหรือเปล่าแต่ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันไปทางไหนเหรอ Towards Lost Wing? ไปยังที่ Lost Wing อ่ะ Seemed well looked after to me. Dare say someone there's been feeding it. to the village then. ไปยังหมู่บ้านสินะ Thank you. ขอบคุณครับโอเคขอจะวิ่งสักแป๊บหนึ่งเว้ยทุกคน I'll have you know, manning the village entry is no small task. It's looking to be a fine harvest this year. อ๋อ Lost Wing ผมไม่ได้มานานแล้วนะหลังจากที่เราช่วยเหลือหมู่บ้านชาวบ้านจากตรงนี้นะทุกคน นะ Back are ya? Did Master Quentin summon ya? The shad's all salted and smoked. นี่ไงหมาน้อยอุ้ยอุ้ยน้องหมา It seems we have our ทุกคน culprits. เราจะมีคนร้ายเลยนะ Sorry, boy. คนน่าจะหนุ่ม Someone's waiting for this. บางคนกำลังรอจดหมายนี้เหรอ He's waited long enough ต้องรอ already. พอเพียงพอแล้วนะ Hopefully this will keep our courier out of trouble. โอ้ยต้องให้อาหารมันอ่ะอุตส่าห์เก็บจดหมายไปได้ A whole day on the line and they're still not dry. But what'll we do for supper? But how did the grocer know his daughter had been stealing up? ไหนเดี๋ยวนี้มีของอะไรขายหรือเปล่า What can I interest you in today? บัสตัดสอดดาบโอ้โหดาบกากมาก I hope it's to your liking. มีอะไรขายได้บ้างไหมครับเนี่ย เดี๋ยวค่อยขายแล้วกันนะทุกคน Welcome here in Lost Wing. Sun's setting fast. There haven't been any They'll all be back surprises from since the your vineyard last soon. visit.
But we all know how fast that can change. I suppose I have a moment. What is there to know? อันนี้เป็นความสัมพันธ์นะทุกคนแต่ผมเก็บไว้เพื่อว่าเราจะได้เรียนรู้เพื่อเอาไปคุยกับไอ้เหมือนไอ้หนอนหนังสือทุกคน It is a rare day, โอเค and for ผม what? อยากฟังเหมือนกันนะทุกคนแต่ผมไม่มีเวลาเว้ย If that is all. Can I have another cup, Daddy? How many? เดี๋ยวกลับไปที่หมู่บ้านกันดีกว่านะครับทุกคนไป I heard Otto barking at his lot earlier. Wanted to send a message, most likely. But did she have to go so far? โอเคเรียบร้อยนะฮะ Maybe I should just. สวัสดีเพื่อนเอาของจดหมายมาคืนแล้วนะ I just got back to the hideaway and thankfully Otto hasn't ขอบ seen คุณ me นะที่ออโต้ yet. ยังไม่เห็นฉันนะ I don't ฉันไม่คิดว่านายจะ Found the things you เจอ dropped. ของที่นายทำหล่น I ใช่ไหม did. I was so sure they'd be gone. ฉันนึกว่าหายไปแล้วเนี่ย And the letter? จดหมายเหรอ Only a little worse for wear. ก็ยังไปครับ No more skulking about in the shadows for me then. And all thanks to you. Losing those supplies was one thing, but if Sid had found out about that letter... Is it about Cursebreaker กับ business? ธุรกิจเคอร์สเบเกอร์หรือเปล่านะ If only. It's from his daughter. She's off studying in Canver, and her letters are all that keeps Sid sane while she's away. He never mentioned a daughter. Oh, he's a busy man. And thanks to you, he won't be wasting his time smiting careless couriers with levin boats. So I'd say you did us both a service. Here, for your troubles. If there's anything you're wanting from Sid, today's the day. He'll be sweet as honey once he gets his hands on this. โอเคนะทุกคนก็เสร็จแล้ว แต่ของที่ได้มาก็คือโอเค Sid may be the hardest man I know, but when it comes to his ผม daughter, รู้สึกว่าทำอะไรเฉย soft as ๆใช้เควส chocolate. เกมเนี้ย You'll be champing at the bit to get this letter. อันเดอร์เลดมันไม่ใช่อันเดอร์เลดทุกคนเชื่อว่าอันเดอร์เวลมิงดีกว่ามันไม่เหมือนไซด์เควสของฝั่งไอ้ไฟนอล15ทุกคนไฟนอล15ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องมันจะตอนหลังมันจะรัชแล้วมันห่วยไปอะแต่ว่าระบบอะไรผมชอบนะ He's never this late. เดี๋ยวต้องรอ7รีเบิร์ดอะจะเป็นยังไงเหมือนกัน Is everything all right? ทุกอย่างโอเคไหม Forgive me, young man. ขอโทษด้วยนะ I was หนุ่ in ม a world of my own. I'm worried about ถ้า my กังวลเกี่ยวกับเพื่อนกังวลเกี่ยวกับเพื่อนของฉัน He left เขาออกไป some ไม่นาน time ago and hasn't แล้วก็ยังไม่กลับมาเลย You know what it's like out there for a รู้ใช่ไหมอยู่ที่นั่นในไรแบลเลอร์ที่อยู่ตัว Why คน leave เดียว the เนี่ย safety of the hideaway? ทำไมต้องออกจากที่นี่ล่ะ หาเงินนี่ล่ะ Sad though it is. Our need โอเคเราต้องหา outweighs เงิน the สินะ risk. ครับทุกคน The hideaway can't survive on goodwill alone. นั่นแหละ And though Karen does what she can, her coffers aren't bottomless. Wait. You ก่อน were นะ a soldier นายเป็นทหารใช่ไหม in the Imperial ใน Army. ที่เลือกใช่ไหม Then I ask a favour of you. I'm too old to be traipsing hither and yon. Will you go and find him for me? โอเคไปหาเขาให้ละ I'll do what I can. Oh, thank you. What can you tell me about your friend? His name is Randall, and I suspect you'll find him in Lost Wing. He's been working for Quinton, the tavern keeper. He'll know something, I'm sure. I'll speak to him. Safe travels, my friend. And thank you again. ไปครับด้วยกันเดี๋ยวก่อนต้องไปตามหา
พื่อนที่หายไปนั่นเองลอสวิงเหรอวะควินเต้นก็ถามว่าคนที่หายไปใช่ไหมทำไมเรามาอยู่ลอสวิงล่ะเพราะว่ามันจะมีเราต้องกลับมาที่ลอสวิงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะ So it took a tilt between the wardens of light and dark to finally drive the royalists from our shores. Pity it came at such a price. They say the fields of Belenus were black a full fortnight with all the ravens. If it isn't Sid's ไม่ใช่ไอ้หนุ่ม young ไอ้เด็กน้อยของ protege. ซิดนั้นเหรอ To what do I มี owe อะไร the อีกหรือ pleasure? เปล่าล่ะ I'm looking for a bearer called Randall. I hear he's been coming to you for work. He was expected back at the hideaway some time ago. A friend of his asked me to check on him. Randall, you say? The porter. นั่นได้เหรอ Yes. ใช่ฉันรู้จักเขา And I can't say I'm จะบอกว่าฉันไม่ surprised ประหลาด if ใจ he เลยนะ has ถ้าเกิด been delayed. เขา I ช้า gave him นะ enough to do. ฉันให้อะไรทำมากเกินไปนะ Though thinking ถึงแม้ว่า about it, คิด he should กับเรื่อง probably นี้แล้ว have been back เขาควรจะกลับ by มาตั้ง now. แต่ตอนนี้แล้วล่ะ I'll นะ go and look for him. Where was he headed? เขามุ่งไปยังไหน He was to meet an associate of mine to the เขา south ไป of พบ here กับ on Lorbert's คนที่รู้จักของ Pass. ฉันในทางใต้นะ I do hope nothing หวังว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับเขา Be sure to let me ขอ know. ให้ฉันรู้ด้วยกันนะครับ โอเค Lorbert's Pass is south of here. Good luck finding Randall. Oh, and take care. โอเคครับแล้วทางจะว้าไปได้นะทุกคนเราอาจจะต้องมุ่งหน้าไปยังทางใต้แทน Can I have another cup, Teddy? There'll be none left for me. หมู่บ้านนี้ก็ไม่เป็นไรผมโอเคแล้วล่ะต้องปิงอ่ะโอเคไปยังไง What'll we do for supper? โอเคอาจจะต้องขึ้นสะพานไปว่ะทุกคนนี่ถูกปะถูกแหละติด I heard from a couple of the bearers what you did to them royalists over at the care. มันซิดเลยมันไม่ใช่เหมือนกราฟเลย Glad you're on our side. โอเคดูกันต่อเลยครับโอ้ได้ของแลนด์ระดับหนึ่งไว้ทำครับอุปกรณ์ครับวันนี้แหละแต่เงินให้น้อยมากเลยนะทุกคนแบบเงินทีละ2กิลอะขนาดเกมอื่นยังแบบได้เงินเยอะกว่านี้ตอนสู้กันอะเป็นไรหรือเปล่าเนี่ยเป็นไรไหนไม่เป็นไรใช่ไหม The hanged man. Thank the gods. You're one of us. We were attacked. เราถูกโจมตี Beastmen on the road. บิสแมนท้องถนนเหรอ Hero, but แล้วต้องดูว่าเขาไม่จำเป็นต้องเล่นฮีโร่เลย Where did this happen? มันเกิดขึ้นยังไงเหรอ further down the road. เขาหน้าไปยังถนนน่ะ Please. ได้โปรด You have to see that he's safe. ได้บอกทีว่าเขาปลอดภัยนะ You go back to Lost Wing and tell Quentin what happened. โอเคครับ The clearing where we were attacked. It's not far from here. Go. Find Randall. ไปหาแรนดอลกันโอ้โอเคไปแต่เงินให้แบบทีละ2กิลคือแบบน้อยอ่ะงกอ่ะเกมมันงกอ่ะโอ้ไม่ Goblins กอบลินเหรอไม่ประหลาดใจเลยวะ
Get him, boy. There, boy. Over here. Sick him. You know what to do. Wait. Over here. ไม่แน่มานี่แน่ There, boy. Yeah. My wounds, boy. โอเคสตั๊กเกอร์ได้เบรกที่9,600นะฮะไม่แย่ไม่แย่เงินหลบตัวไอ้เราไม่ค่อยแปลด้วยว่าจะหลบพ้นเถอะเอ้ย Get him, boy. Get him. นึกว่าจะหลบพ้น Sick him, Toggle. Get him, boy. นี่แหละนี่ต่อ Sick him, Toggle. Get him, boy. 6,000น้อยไปหน่อยวะ There, boy. Sick him, Toggle. เฮ้ยหลบ Too slow. Get him, boy. นี่เนี่ย Sick him, Toggle. Get him. Get him, boy. เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กดหลบแล้วนะสวัสดีน่าจะเร็วไปหน่อยทุกคนเรียบร้อยครับผมเมื่อกี้ดีเลย์ไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรได้ละโบนเนคเคลสไว้สลับครับของโอเคเขายังชั่วไม่นะจะบอกนะว่าเด้าแตกเหรออย่าบอกว่าเป็นศพไปแล้วอะตายเหรอ Sorry, Randall. โทษนะแรนดอล Looks like I was มัน too จะมา late. ช้าเกินไป He doesn't deserve to rot by the เขาไม่ควร roadside. จะเน่าตรงข้ามถนนนะ I'll speak to Quentin. เขาจะไปคุยกับควินเตนนะไม่นะคิดไปเสียแล้วโทษนะแรนดอลว้าไปง่ายกว่าทุกคน But how did the grocer know his dog? โทษนะ There you are. ในที่สุด My man told me what happened. ลูกน้องของฉันบอกแล้วนะ I แล้ว can't ฉัน help ก็ but notice you're มันไม่ alone. ช่วยไม่ได้นะที่เห็นเธออยู่คนเดียวอะ Damn it. โอ้ย I feared as much. กลัวมากเลยนะเนี่ย He's not far from the south gate. เขาไม่ได้อยู่ไกลจากเตาเกต I นะครับ trust you'll do right by ผม him. เชื่อใจว่าคุณ Of ทำในสิ่ง course. ที่ถูกต้องนะ I'll send someone เรา right จะส่งคนไป away. I knew he was ไม่ brave. รู้ว่าเขากล้าหาญมาก No, I didn't know he แต่ was ฉันไม่รู้ว่า reckless. เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยระมัดเป็นคนที่ไม่ค่อยระมัดระวังเท่าไหร่นะโอ้ Have ย you known him long? รู้จักเขานานแค่ไหนแล้วหรอ A while. ก็สักพักแล้วนะ
I liked ฉั the น fact ชอบ that ที่ว่า he จริง didn't เขา shy ไม่ได้ away from dangerous เกรงกลัว work, จากงานอันตรายนะ and he liked แล้วเขา what ชอบ I เนี่ย paid. สิ่งที่ฉันใช้ Because it helped จ่าย keep ให้ the นะ hideaway afloat. เพราะว่าเขาอยากให้ทาง I'll ที่ปลอด tell ภัย Sid นั่น what นะ happened แล้ว here. จะบอกซิให้กับเรื่องที่ I เกิดขึ้นนะ expect he'll be none too pleased to learn of Randall's fate. แล้วก็คาดหวังที่เขาก็ไม่พอใจหรอกที่ I จะเห็น suppose you're ตากับผม none รัน too ดอลนะ happy either. แล้วคิดว่าเธอก็ไม่น่าจะดีใจด้วยสินะ For your trouble. สำหรับปัญหาของเธอโอเคเฮ้ย Sorry again. You'll let me tell Sid what happened, won't you? เอ้า กลับไปที่ตัวซิดกันดีกว่านะครับคนตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนี่เดี๋ยวเล่นแป๊บเดียวครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปแล้วผมจะนั่นหน่อย So what God's forsaken corner of the realm คราวนี้ซิดลากเธออะไรมาอีกนะคราวเนี้ย Oriflamme. โอลิแฟลมครับ The holy capital. แคปิตอลเหรอ And what business would you lot แล้ว having? เธอมีธุระอะไรเกี่ยวกับ On second เดี๋ยวก่อน thoughts, I don't want to know. อย่างหนึงฉันแต่ขอคิดดูทีฉันก็ไม่อยากรู้หรอกนะอ๋อรถคูดาโอ้ยรถคูดาแอบดีมากเลยนะเนี่ย It'd better all be here. And be thankful you got that much. You got out else? And be thankful you got that much. โอเคไม่ขายเพิ่มแล้วนะทุกคนมีแค่นี้แหละ Speaking of พูดถึงออลิแฟลม are you the ก็นี่ว่าถนนค้าขาย trading สินค้าทางไปทางใต้นั้นมี double the usual traffic? มีอุปสรรคอะไรมากกว่าเดิมอีกนะถ้าเกิดถามอะไรก็ And it ain't Tyre's bile tea. Oh, just go and ไป see หา that ออโต้สเตอร์นะคิดว่าไหม All right. ครับผม I heard Otto barking at his lot earlier. Clive, was it? I'd been cast out and left for dead when Sid found me. Take a seat, Clive. So you really เพราะว่า going through นายจะไปสิสินะ She's been talking ที่ about พูดคุย bringing กับ down เขาจะพาไปยังที่มัลเตอร์คริสตัล Since จากการ I've มัลเตอร์คริสตัลนั้นจะแต่รู้จักเขา But that's all it's ever been. Talk. พูดมาสิ He's convinced it's เขา the บอกว่า right มัน thing เป็น to สิ่งที่ do. ดีที่สุดที่ควรจะท We'll be leaving for the ำเราจะ capital ไปยัง shortly. มุ่งหน้าไปยังที่เมืองหลวงเดี๋ยวนี้ครับผม Well, you couldn't have picked a better คือ moment. ควรจะเลือกเวลาที่ดีกว่านี้หน่ Seems อย the นะ hiding the royalists gave him wasn't enough to dampen old คือเวลามันแบด Sylvester's ทามิ่ง spirits. นะตอนนี้ทุกคน His legions are on the march again. This time, due พวก south. พวกลูกน้องเขาบงไปยังทางใต้ใช่ไหมสงครามอีกเหรอครับ All as the great Grieger wills it. โอ้ไม่ Bloodthirsty little miss, that one. อ่า That's God's for you, isn't it? Still, อย่างนะบางทีอาจจะมีประโยชน์สำหรับพวกเราในบางสถานการณ์นี้ก็ได้นะ wars breed chaos. สงครามได้เพาะพันธุ์ความวุ่นวายได้สงครามด้านหน้าแล้วก็ที่บ้านด้วยนะ With a fair wind behind them, a handful of like-minded ne'er-do-wells could melt into the back alleys of Oriflamme. No trouble. It's making it to the capital that's the problem. The checkpoint. That's right. Anyone travelling in or out of Oriflamme has to go through โอ Northreach. เคครับผม Lucky for you, I might just know of a way. This. Well, no, not that. That gets you an audience with the Dane. And it's the Dane who'll see you safely through Northreach. I'll send the Stolas in the morning. Let her know you're อ่ะเดี๋ยวดู coming. กันต่อเลยนะครับ We go way back. And she's a true friend of the cause. I'm sure you'll get on like a house on fire. That's good of you, but who is this dame, and where will I find her? She's the proud proprietress of Northreach's foremost house of ill repute, the Vale. And she's quite a woman. เราให้ไปหาผู้หญิงคนหนึ่งสินะทุกคน Woman. โอ Right. เค Don't go อันนี้ blind. ยังไม่ถึงเวลานะเดี๋ยวค่อยก็คือยังไม่ถึงเวลาที่จะปลุกมัลเตอร์คริสตัลเราต้องเตรียมแผนอะไรให้พร้อมตลอดก่อนนะครับผมถ้าเราบุกไปตอนนี้คิดว่าไม่มีประโยชน์หรอก
อุ๊ยเจ้านี่เหรอเอาไลน์รีพอร์ตอันล็อกอะไรอ่ะอันนั้นรีพอร์ตตอนนี้สามารถคุยกับการ์ดอ๋อโอเค I suppose that's everything. Now to find Gav. ไหนดูสิ you're the new นายเป็นเด็กหนุ่มหน้า lad, ใหม่ aren't you? ใช่ไหมล่ะ Goat at your ก็ service. ยินดีรับใช้นะ Well, at the hideaway ในที่หลบภัย service ที่ anyway. ยินดีรับใช้ในที่หลบภัยนะ Otto's put me in charge ออโต้ of ให้ฉัน reading through the reports, sent in อ่าน by รายงาน our เกี่ยวกับ allies and พวก picking เพื่อน out ของพวก any เราแล้วก็จัด problems การ that ปัญหา might ที่เกิด warrant ขึ้น the ใน attention เคิร์ of ส the เบรกเกอร์ curse นะ breakers, or any other willing Oh, that's volunteers. And there's no shortage of problems, I can tell you. Or maybe I don't have to. I'll warrant a strapping lad like you's got people begging him for help wherever you go. Anyway, if you're ever interested in taking a look over the list, เดี๋ยวเราดูกันว่าเป็น just ยังไง say กัน the บ้างนะ word. Reckon you could probably tick off the odd thing here and there. They say little acts of kindness are their own reward. But if that ain't enough, these have got proper bounties on them and all. Me? The way I see it. So, what'd you say? ไหนดูดิมัน Anything คืออะไร catch your eye? อ๋อเป็นเหมือนเควสใหม่อ๋อ I see เอางี้เดี๋ยวเราเริ่มทีละอย่างก่อนเลยเนาะไปมา Oh, you're Sid's man. เป็นนายของซิดใช่ไหมล่ะ Couldn't trouble you for อัน some นี้มันเหมือนเราจะให้ assistance, ทำไซด์เควสเรื่อยๆใช่ไหม That depends. What do you need? Some new bearers from Oriflamme just arrived, and it cost Master Quintin a pretty penny to convince their owner to part with them. The man must have been a bloody tyrant. Can't get a peep out of them, try as I might. They're probably terrified of you. You're probably right. Dare say it'd take a bearer like yourself to open them up. So, will you have a word with them? Help them settle in? I can try. That'll do me. Tell them they're safe, and that if they need anything, they just have to ask. I'll let them know. โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับผม Appreciate it. เดี๋ยววันพุธนี้ถ้าไม่มีอัปเดตอะไรก็เดี๋ยวเล่น Home Sweet Home แต่วันพฤหัสมันอัปเดต Home Sweet Home อยู่อ๋อแบลเลอร์คนใหม่ทำไมมันดูเหมือนพวกยาจกเลยอะ So you're the new เพราะว่าเธอ arrivals. เป็นคนหน้าใหม่สินะ Is there anything มีอะไร I ที่ฉัน can ช่วยเหลื get อ you? บ้างไหม You're safe here. They don't punish people like us เขาไม่ล for งโทษ speaking ผู้ our คนเหมือน minds. พวกเราหรอก Truly, เอาจริงๆเหรอครับ I'm hungry. ผมหิวนะ My sister too, we're น้องสาว starving. ของผมก็ด้วยเช่นเดียวกัน Wait here. อยู่ที่นี่นะ I'll fetch you เดี๋ยว something ฉัน from ไป the หาอะไร tavern. ที่ตรงร้านตรงนั้นนะ Thank you. ขอบคุณมากนะครับ I won't be long. ไม่นานหรอก You stay here เดี๋ยว and พรุ่งนี้ rest. ต้องพักผ่อนซะเหมือนช่วยเหลือผู้คนนั่นแหละ But how did the grocer know his daughter? ขออาหารห I'll นะ have ครับ 2 plates of whatever you're อยากได้ serving. อาหาร2 จานอะไรก็ได้ครับผมโทษนะ Enough mouths of our own to feed without tending to the wants of outsiders. โอ้ It's not for me. ไม่ใช่สำหรับผม It's for some new สำหรับ arrivals. คนหน้าใหม่อะ Oh, my อ้อ apologies. ขอโทษด้วยนะ I didn't see the ก็ไม่ได้เห็น mark. สัญลักษณ์ของเธอ So you're a เพราะว่า comrade. เป็นเพื่อนร่วม Well, เพื่อน in that ร่วมงาน case, ใช่ you ไหม may have whatever you เพื่อน require. สินะ Take all the bread and wine you เอาข want. นมปังกับไวน์ก็ได้ถ้า That's ต้องการนะ really all it takes. แค่นั้นเหรอครับผม One look at the innkeeper's mark. Of course it is. I do as ต้อง Master ทำตาม Quintin ที่ commands. ท่านควินเทน As do สั่งนะ you. เหมือนที่พวกเรา And ทำนั่ Master นแหละ Quintin commands that none of his favoured guests be left wanting. Well, โอเค don't keep our new comrades waiting. Take what you need and see that they eat their fill.
เอาไว้เอาอาหารนะฮะ Bread and wine. Hopefully this will be enough. แต่ผมว่าออ t ติ i เกมนี้ออ t ติ i ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใน Final 7 Remake อะออ t ติ i ดีมากเลยนะตอนผมได้ P5 ดีมากเลยเกมนี้ยังอัพดาวนิดนึงอะเหมือนคนละคนทำคนละเกมเลย Yeah. นี่ครับ Bread and wine ขนมปังและไวน์จากไทเวนนะ May we? Truly?กินจนอิ่มแล้วมั้งดูสุก Such plenty. Never in all my days. Brother, this place is like a dream. We sat and no เรา one shouted. นั่งเราไม่มีใครตะโกนเรากิน More ทุกคนก็ไม่ได้อะไรอ่ะ I know. I can't believe it. You're free now. คนอิสระแล้วล่ะ And the next time แต่ you're ครั้งสุดท้ายที่คุณ hungry, ครั้งต่อไปที่คุณหิวแล้วก็ you ask คุณ to ต้อง be แค่ fed. ขออาหารจากพวกเขาเองเท่านั้นนะครับ Thank you for everything. โอ้สำหรับทุกอย่างนะครับขอบคุณนะ What happens to us now, brother? Nothing bad, I promise. Not ever again. Back, are you? Did Master Quentin summon you? The shad's all salted and smoked. แล้วมีอีกเควสหนึ่งนะฮะที่เราต้องไปท A whole day on the line and they're still not. ำเราจะได้ไปคุยกับกราฟทีแล้วก็จะได้ลุยกันนะสวัสดีครับน้องหมา Wearing the hanged man now, are we? You know what that means? It means that if you ever cross Master Quentin, you'll be doubly sorry. โทษนะมันก็คือจะเป็นเพื่อนเราแหละเจไม่มีปัญหาเจไม่ต้องเจอปัญหาเลยหรอกฉันไม่มีปัญหากับเจอ่ะเนี่ยผมนี่ขนาดรัน Optimize ที่เป็น Performance Mode แล้วนะมันยังกระตุกขนาดเนี้ยถ้าไม่ Performance Mode มันจะขนาดไหนวะทุกคนผมคิดแล้วคิดอีกเลยเนี่ย Master Quentin will never forgive me if I don't save that crop. I want no trouble. จะไม่ต้องการปัญหาเลยนะ Wait, เดี๋ยว พระเจ้าช่วย You were the hanged man. นั่นเป็นแฮงแมนนี่วะ I took you for a rogue. แล้วกับเขาเกิดเข้าใจผิดแล้ว Friend เนี่ย of Master Quentin's. แล้วกับเป็นเพื่อนกับมัสเตอร์วินเทนบางทีคุณอาจจะช่วยฉันได้นะในสวน Lost pride and joy has been beset by a ถูก plague บุกรุ of กโดย giant พวก wasps. แมลงอ๋อหอ And you need someone to ต้อง solve การ your ให้ pest คนช่วยแก้ problem. ไขปัญหาสินะ I do indeed. I've never seen them so far from the forest, nor so mean for that matter. โอเค I ได้เลย suppose the smell's got them worked up. And little wonder. This'll be the finest crop we've ever known if the fiends don't eat it first. I tried chasing them off myself, but they won't flee from the likes of me. And if I don't bring those grapes in for pressing soon, Master Quentin will have my guts for garters. You look like you can handle that blade of yours. Will you put it to use for a comrade in need? Please. ได้โปรด Rid us of these wasps. ช่วยจัดการพวกแมลงเหล่านี้หน่อยนะโอเคมา Right. I'll see to คุณ it. จะเส้นจะสายไปหนึ่งนะทุกคน Oh, thank you. You'll find them over at Gotan's bales on the edge of town. And hurry, Lostwing needs those grapes. โอเคครับไหนไปไหนเนี่ยมันวาร์ปไปตรงนี้ไม่ได้ทุกคนต้องย้อนกลับไปโอ้โหวาร์ปไปดีกว่าน่าจะง่ายกว่าทุกคนถ้าเดินไปก็เสียเวลาเดินไปเสียเวลาแน่นอนทุกคน
looking to be a fine harvest this year. That must be the vineyard. นี่เป็นไร่องุ่นสินะ Shouldn't give me too much trouble. แมลงนี่แมลงหน่อยคงไม่ทราบปัญหาอะไรหรอกแต่ทำไมสีมันแปลกๆกว่าชาวบ้านวะทุกคนThere, boy. It's over. Over here. งานต่อเลยครับแมลงมันสู้ยากนิดนึงทุกคนเพราะว่ามันตัวเล็กแล้วมันไม่ได้แบบมอนใหญ่ขนาดแบบปกติอะเนี่ยสู้ยาก There, boy. There, boy. Get him. Get him, boy. แล้วตัวเดียว Over here. มาเรียบร้อยครับ Looks like that was the last of เดี๋ยว them. มันจะเป็นทั้งหมดแล้วนะ I better let Quentin's ต้องไป man บอกให้ know. พวกคิดเต้นรู้แล้วล่ะHow did the grocer know his daughter had been stealing? ไปดูกันเถอะครับผมเรียบร้อยครับขอคืนหน่อยครับ Those wasps won't be interfering with your harvest anymore. Oh, ขอบคุณนะ Master Quentin ถ้า would ควิน have เต้ had น my head if I'd จะต้อง lost เอา the หัวของ crop. ฉันออกนะถ้าเกิดทำพวกนี้ทำพวกนี้เสียหายนะ Our คิดว่านายควรได้รับรางวัลนะ fetches a handsome price among the rich and powerful of the realm. We use that money to keep our comrades fed and imperial wolves from our door. The vineyards were Master Quentin's idea. He wanted to give bearers a place to work, a place where they'd be safe. Well, he certainly seems to have done that here. I'm glad I could help. I'll see that he เรียบร้อยแล้ว hears ทุกคนนะ of ผม your ก็ plight. ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว And once this แต่มันไม่มีอะไร vintage is ไซด์เควส ripe มันก็ for drinking, เฉยๆมากไม่เหมือนใน there'll be a glass ไม่ or เหมือน two เลยนะ raised in your honor. อยากมีไซด์เควสที่แบบได้ของรางวัลอะไรพิเศษอย่างแบบไซด์เควสที่สามารถขี่ช็อกโกโบได้อะไรอย่างเงี้ยอยากได้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันแต่เกมนี้คงจะไม่น่าจะได้สินะเดี๋ยวกลับไปที่หมู่บ้านกันดีกว่าทุกคนแล้วก็ไปคุยกับกราฟนะ The dame goes by many titles, including some that would make you blush. But only a trusted few know her real name. Don't worry about finding her. As long as you've got that satchel, she'll find you. Good to see you. Anything catch your eye? Wow. ไหนมีเควสอะไรอีกที่เราทำไหมครับ It's done for. เดี๋ยวค่อยนะขอคุยกับพ่อค้าหน่อยมีอะไรขายไหมดาบดีนะแต่ดีไม่พอว่ะ Take care out there, eh? คุยดิ I've seen your face before. You're a friend of Martha's. Help us, I beg เดี๋ยวบอก you. ช่วยเรามาด้วย Help you with นั่น what? นะ Bandits in the golden stables. They're waving โจ their ร swords ใน around. Golden I think Stable they're gonna kill ในข้อ someone. ทอง When คำ I นะ saw what was happening, I slipped out the back. I should have ช่วยเหลือ stayed. พวกเขาสินะครับผม
Oh, please help them. All right. โอเค I'll see to your problem. เดี๋ยวผมจะไปช่วยปัญหาแก้ไขปัญหานะ How many were there? เขามีพวกนั้นมีเท่าไหร่หรอ Too fast to count. เร็วเกินไปที่จะนับนะ They looked a nasty bunch, though. Be careful in there. อ๋อเขาไปช่วยมาทานนะทุกคนไปGolden Stable's my ass. All Martha's hiding back here is coppers. วันนี้แล้วจ้าไอ้พวกจอมโจร Oh, that's a fine sword, friend. Heavy though, I expect. What say we relieve you of it? ขอโทษนะมาทา Get him, lads. I want that blade. จะได้ดาบเหรองั้นทำให้เรื่องนี้ไม่จบกันเถอะแขกที่ไม่ได้รับเชิญนะทุกคน Sick him, Toggle. Get him. Damn boy, you lose. โอ้นะน็อกไปซะ I'll be keeping my blade, thank you. ก็จะเก็บดาบของท่านเองนะขอบคุณบ้านนะ There he is. นั่นที่สุด The hero of the ก็คือ Golden ฮีโร่ของ Stables. Golden Stable นะ People will think twice ทุก about คนคิด pushing อีกรอบ us around คิดอีกครั้ง again. นะเมื่อ Thanks to you. มาบุกพวกเรานะ Lucky you were ขอบคุณเธอมากเลยนะ ฉันโชคดีที่เธอ Cowards wouldn't ที่เธอ have มา dared นะ set foot in the place if I'd been here, of course. But you weren't. I thought you told me you had someone watching the place. The Blood Axes keep an eye on the tavern, yeah. When they're not busy keeping the peace, that is. I've spread them as thin as they'll go. The Empire might be in charge, but that don't mean they care to keep us safe. If it weren't for the Blood Axes and me, merchants won't come near these lands for fear of what might happen to them. I see. Then you do Rosaria a great service. Just as you did today. You're a useful man to have around. Here. โอเคขอบคุณนะครับ And สนอง there'll be ข a องขวัญ mug นะ of something tasty waiting for you whenever you next stop by. Right, we've got work to do for to make this place presentable. You best be going before I arm you with a mop. โอเคโอเคเรียบร้อยนะครับผมไม่มีอะไรละขอโทษที่ทำเสียหายนะครับ There he is, the man of the hour. มีอะไรอีกป่ะ You're the one who saw off the bandits, aren't you? Martha was singing your praises. อันนี้ต่อเลยเหรอ Takes a brave man to march into danger out of the goodness of his heart. You have my respect. A Rosarian salute. โอเค Oh, what is it they say? Old habits die hard. I trust you won't be reporting me to the เหนื่อย Viceroy. นะทำเป็นอย่างนี้ If we'd had a few more like you about, perhaps the Rosfields might still... Listen to me rambling on. Thank you again, and, take care of yourself. ดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะ It's just a shame I didn't get here sooner. อันนี้คือจะมาช่วยจัด It การ would have สิ been นะ an honor to see you fight. โอเคไม่มีอะไรแล้วล่ะทุกคนกลับไปที่หมู่บ้านกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเควสไม่เดิน อันวันนี้อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าผมก็อยากเป็นคนที่ชอบเคลียร์อะไร100%น่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะนั่นนิดนึงไหนไปดูที่ว่าจะมีไซด์เควสอะไรเพิ่มเติมไหมเพราะเป็นคนเคลียร์แบบเพราะอะไรไม่100%แบบไอachievementไม่เท่าไหร่อะไรที่มันไม่100%ในแมปผมก็จะแบบขัดใจนิดนึงอะ Quick look. เนี่ยไม่มีละ Seen enough? โอเคอันนี้มันคือเป็นการเหมือนช็อตคัทที่เราจะไปดูไซด์เควสว่ามีอะไรบ้างง่ายดีโอเคเดี๋ยวเราไปคุยกับกราฟดีกว่านะครับทุกคน Well,
well, someone's เอ้ย in ดู a สิเหมือน hurry. คนจะรีบร้อนนะ Just following ก็แค่ orders. ทำตามคำสั่งเองนะ Funny, ต I ลก never ดีนะ took you for the แต่ type. ไม่เคยคิดว่านายเป็นคนอย่างนี้ซะหน่อยนะ I will be as obedient as you, Gav. ไม่ต่างอะไรกับนายหรอกครับ เอ๊ะกลายเป็นเพื่อนสีเฉยเลยวะ A little mischief, wouldn't you say? Is this all of us? Actually, Gav won't be coming. Just the three of us, then. ก็เป็นแค่พวกเรา3 คนสินะ Drake said is the keystone of the เพราะฉะนั้น Empire. ไอหัวของเรก็เป็นกุญแจไปยังตรงนั้นนะอลิเฟียกำลังวุ่นวายอยู่ใช่ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถบุกสงครามได้ผ่านประตูนี้นะ Our chances of going unnoticed. ยิ่งจำนวนน้อยมากเท่าไหร่ก็ยิ่งก็ไม่มีใครจับสังเกตได้หรอกนะ Plan fail. แล้วถ้าเกิดแผนล้มเหลวแล้วก็ to fall back on. แล้วก็มีไอคอนของพวกเราที่ยอมกลับไปก็ได้นะ Sid, I don't know if I ไม่รู้ can. ฉันจะทำได้ไหมอะ Ifrit still seems to อิฟริตดูเหมือนจะ come and go Ah, as la he pai- pleases. Ordinarily, priming an icon comes naturally to a dominance. ก็คือซิปอิฟริตก็คือไม่ได้ทำตาม But then ทำตามนี่ you ง่ายหร are อกนะ no ทุกคน ordinary dominance. Well, he's Ah, stillเขา got ก็ยัง the มี blessing of the Phoenix, doesn't he? มีคำพอจากฟินิกซ์ใช่ไหมล่ะ ไม่ได้พูดถึงกับเขาที่ดูดการุด้าเข้าไปนะ And did I แล้วก็ ever ฉัน tell เคย you บอกแล้ว that ใช่ไหมว่า Gav was once the greatest shield เขาเคย in เป็น those หนึ่งใน areas? โลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโรสเลียนะ I reckon he รู้ could ใช่ไหม probably cut a path ก็ out คือ the เราจะตัดเส้นทางเราไปยังที่ capital แค่ที่เมืองหลวงได้นะ Let's try not to find out. พยายามอย่าได้เจอ Well, อย่าได้ less likely ถูก to be พบดีกว่า spotted นะครับ if ผม we travel separately. มันจะดีกว่านะถ้าเกิดเราเที่ยวเดินทางแยกจากกันนะ เดี๋ยวเจอกันที่น็อตอะไรวะนะอีกไม่กี่วันนะ You two behave now. เพื่อเธอ2 คนตั้งใจดีๆล่ะ โอเคเราเดินแยกจากกันนะทุกคน ตรงนี้ใครเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเมืองหลวงยังที่ลอสวิงนะฮะ เพราะว่าเราจะไปอีกเส้นทางหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปเนาะ และลอสวิงเป็นจุดที่ So, we're meeting in Northreach. นั่นแหละตอนนี้ Will ใช่ I ไหม find Sid and Jill จะ before หา this ซิกกับจิล dame ก่อนที่ finds me? เดนจะหาฉันเจอไหมเนี่ย In case you were wondering, ถ้าเกิดสงสัย the ก็ boys finally cleared the road to Northreach. พวกรุ่นน้องของฉัน There's no need to hurry. ทางถนนไปยังข้างนอกกันนะ ไม่ต้องรีบไปนะ A few reasons you might want to linger another night or two. อุ้ยเขาชวนเราจะแบบอยู่ด้วยกันคืน2 คืนนะครับ แต่ไม่เป็นไรผมมีจิลแล้วฮะขอบคุณมากนะครับไปยังไงอ่ะ อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว อันนี้คือตอนที่เราสู้กับการูด้าป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันผมจำไม่ได้ละฮะ What the อ๋อ อันนี้เราไม่แค่เราซิกกับจิวก็จะแยกกันซิกกับจิวเราไปกับซิกกับจิวไปด้วยกันนะครับผมแต่ขณะที่ตัวทอก็กับเราก็เดินไปอีกทางหนึ่งเนาะเข้าใจได้นะทุกคนถ้าเกิดเราเดินด้วยกันอ่ะผมว่ามันเป็นจุดสังเกตน่าสนใจเว้ยโอเคไปลุยกันเลยนะครับ There. นั่นไง Northreach. Northreach. Soldiers used to speak of a brothel. But that was north of the checkpoint. I hope the dame has friends in the south. แต่ว่าเพื่อนจะมีเพื่อนอยู่ทางใต้นะอ๋อวอลเชอร์ไม่ใช่นกไม่ใช่ช็อกโกโบธรรมดานะทุกคนนี่ได้อุ้ยทำไมคนนี้แต่งตัวดูดีจังเลยอะดูคนอื่นเขาแต่งตัวแบบบ้าธรรมดาเลยแต่คนนี้แต่งตัวแบบโอ้โหอลังการนิดนึงไปถึงมันสีสันสดใสงดงามอะทุกคน A moment, my lady.
โทษนะครับนายหญิง A moment. ทำไมล่ะขอเวลาสักครู่เหรอ I doubt you could จะคิดว่า afford เธอ even จะใช้เวลา that เท่าที่ much ประกัน of ได้ my เลยนะจ๊ะ time. Branded Branded. My mistake. ขอโทษด้วยนะครับ No, น่า mine. ฉันเองแหละ Upon reflection, you don't have the เธอไม่ได้มีกลิ่น scent ของพวก branded branded about you. ไม่ได้มีกลิ่น branded ในตัวเธอเลย The นะ flowers. ดอกไม้ Otto always did ออโต้ know how รู้ to ว่า please me. จะทำให้เธอพอใจยังไง More นะ than Sid มาก ever กว่า did anyway. ที่เซตทำอีกนะ Do you think คิดว่า you ช่วย could please me? ทำให้ฉันประทับใจหน่อยไหมทำให้ฉันประทับใจหน่อย You're the day. ทำให้ฉันประทับใจหน่อยได้ไหมคลายฟ์ Let us leave such impersonal titles to my less Oh my God. preferred clientele. โอ้ my god You can call me Isabel. สามารถเรียกฉันว่าอิซาเบลได้นะ assured ออโต้ me ทำให้ I แน่ could ใจว่าฉัน trust เชื่อ you. ใจเธอได้ I can trust you. ฉันเชื่อใจเธอได้ Can't I? You can trust me, yes. คุณเชื่อใจผมได้นะ แต่ทำไมคุณ Why would you? ถึง Help you? ช่วยเหลือเหรอ Because เพราะนั่น that's คือสิ่งที่เรา what ต้อง we ทำ do. สิ่งที่เราทำยังไงล่ะ Long ago, เมื่อไม่นาน Sid นาน did มา me แล้ว kindness ก็ when ช่วย no one else would. ทำให้ฉันประทับใจ never ได้โดย forgotten that. โดยที่ไม่มีใครรู้เลยนะ ฉันไม่เคยลืมเรื่องนั้นเลยนะ Without it, ถ้าปราศจากอันนี้ไป I would not be แล้วก็คง where ไม่ I มา am อยู่จนถึง today. ที่นี่ได้นะ And so, และนั้น I make it a point to do the same whenever possible. Which brings us ทำ here ให้พวกเรามาถึง to the final เป็น obstacle กีดขวางสุดท้ายระหว่าง between เธอ you and และก็ whatever สิ่ง it ที่ is กำลัง you ค้นหาอยู่ใน seek ที่ in the เมืองหลวง holy แห่ง capital. นะโอ้ I fear the guards คิด are ว่า not การ likely to let a masterless bearer ให้ pass ไบเลอร์ที่ไม่มีมาสเตอร์ผ่านเข้าไปได้นะ unless ยกเว้นว่า Unless. ยกเว้น unless of แน่นอน course his master deigned to appear. หัวหน้าของเธอจะปรากฏออกมาไงใช่ That will do nicely. โอ้ But แต่ I shall expect a favor in return. ฉันก็ต้องการคำขอแลกเปลี่ยนหน่อยแล้ว What? อะไรนะ น่ากลัวมากทุกคนแต่เบลล่านั่นคือน่ากลัวมากเลยนะทุกคน เป็นนางอ่ะทุกคนเชื่อเป็นแม่บ้านอ่ะทุกคนแต่มันเป็นคุณนายอ่ะที่แบบ However do they get that colour? เราสีสันไม่ได้ยังไงกันเนี่ย Have you no other bearers? Those two look rather used. Used? Yes, but spent น่ากลัว hardly. มากคน They've นายคน both นี้ at least a good year left in them. มาดามนะทุกคน มีอะไรขายไหมครับ Anything you like? อ๋อไม่มีอะไรมีแต่ของเก่าๆอ่ะอยากได้ของดีๆครับ Come back again. โอ้แมปเพิ่งเปิดแล้วทุกคนโหกว้างมาก You there? Fancy a drop of the Empire's finest? อ่ะไม่ขายแล้วครับผมกดไม่ได้ทุกคน Fresh fish. And a china What did you say was in เป็นตลาดหน้าเมืองอะอารมณ์ประมาณเหมือนตลาดนั้นแหละทุกคนตรงเนี้ยอยากขี่ช็อกโกโบได้อะแต่บ้านนี้ไม่มีขี่ใช่ไหมเนี่ยจับช็อกโกโบมันขี่ได้เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนเสียดายจับไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณนายดีกว่าเขาจะไม่สังเกตเราใช่ไหม Keep your hands to yourself. No one will buy anything that's been soured by a branded's touch. เอ้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร What the hell are you doing? เราจะทำอะไรเนี่ย Tut tut. We cannot have people thinking I tolerate disobedience from my branded. The men who gave me this are I no just more my don't know masters one. than you are. But it's not as if I can hide it. From the moment you acquired it, that brand has done naught but นี่ take. จะพาเราเข้าไปโดยบุกข้างในเลยนะ It is going to give you นี่จะให้สิ่งที่เธอ exactly ต้องการ what แน่ you นอนนะ want. Just play เล่นตาม along. น้ำไปเถอะ คือเราจะเข้าไปปราสาทอย่างนี้เลยเหรอ Madame. Back to the Vale already? คุณนายครับกลับมาที่วิวแล้วกลับมาจากวิวแล้วเหรอครับผม แน่นอน We must make ready to welcome เราต้อง you, เตรียมพร้อม my ตลอด dear. เวลาเลยนะที่รัก And who might แล้ว this คนนี้ be? เป็นใครเหรอครับ Why my new escort? เป็น The ผู้ streets ช่วยคนใหม่ aren't นะ safe for a girl. ถนน What with มัน all ไม่ the ใช่ royalists ไม่ได้ปลอดภัยสำหรับเด็กผู้หญิงตาดำๆคนนี้นะ
อย่าใช้งานหนักเกินไปนะครับ Well, that rather depends on you. ก็อยู่ที่คุณแล้วล่ะใช่ไหม I'll see you เดี๋ยวเจอกันที่ตอนตะวันตกดินนะเฮ้ยเดี๋ยวความแตกปะเนี่ย Another fucking branded. พวกแบรนด์เด็ดอีกแล้วเหรอ นายโชคดีนะที่ได้อยู่กับคุณนายนั่นแหละ Get out of my sight. งั้นออกไปได้แล้วไอ้เสสวักดีนะที่เราคือถ้าเกิดตัวเอกเราไม่ยินนะทุกคนถ้าตัวเองเราใจเย็นใจร้อนนะทุกคนตายแน่นอนนะ ก็ไม่ได้แย่นะเพราะเขาอาจจะจำผมได้นะเนี่ยแต่เพราะเขาจำได้ไม่ได้ใช่ไหมถึงแม้เพราะเขาจะจำได้เพราะเขาทำอะไรไม่ได้หรอกผู้ชายในการในเกสเซอร์เป็นลูกค้าที่ดีที่สุดของฉันนะเรามีการนัดพบกันนิดนึงอย่างที่ฉันรู้นะถ้าเกิดไม่ว่าอะไรก็ตามฉันนะเราจะได้พูดคุยกันที่วิวนะมันฉันก็ไม่มีทางเลือกอื่นอีกนะผมว่าถ้าเจลได้ยินคงแบบเจลสตรีนะทุกคน That's the day done then. Drinks and the veil. How about the veil, then drinks? You like that, don't you? งั้นขออนุญาตโซนหน่อยกันแล้วกันนะทุกคน The markets are a veritable. โอ้ตรงข้างหน้าน่าจะเป็นเมืองหลวงหลักเลยใช่ไหมทำไมเพลงเปลี่ยนอ่ะโอ้ my Oriflamme, how many bearers suffer to keep your granaries full? ค่อยไปนะทุกคนตามแมปก่อนเดี๋ยวถ้าได้นอกเรื่องเดี๋ยวไม่สนุก Think I might see you tonight? โอ้ใครอีกอะถ้าเกิดมีใครขอร้องแล้วก็บอกว่าเธอรู้สึกไม่ค่อยสบายนะ Madame, นาย you look stunning. คุณดูสวยงามเหมือนเลยนะมันเช่นเดียวกับเธอนะจ๊ะที่รัก Shall I have one of the girls draw a bath? That won't be ไม่จะเป็น necessary. นะ Clive, my ไล darling. ฟ์ที่รัก Welcome ยินดีต้อนรับ to the veil. ที่รับสู่เวลนะ โอ้ my god น่ากลัวมาก Thank you for seeing ขอบ me คุณ through the gates. ที่พาผมมายังที่ประตูรั้วนี่ด้วยนะครับที่ละไม่ใช่ที่รักดิคุณผู้หญิงผมติดหนี้คุณแล้ว Well, that was the whole point. นั่นก็เป็นจุดประสงค์หลักไม่ใช่เหรอ And I told you. ไม่ใช่บอกแล้วไง It's นั่นคืออิซาเบล Isabel. นะ Whatever wound you so tight, I wonder. It's certainly not อะไรบาดแผล Sid's ของเธอ influence. หนักขนาดไหนไม่ใช่อิทธิพลจากซิสสินะ คุณ Mentioned บ a อก favor. ให้ผมได้ช่วยเหลืออะไรบาง What อย่าง is it you'd have me do? คุณอยากจะให้ผมทำอะไรเหรอครับ Don't want to keep ผม my ไม่อยากจะให้ companions เพื่อนของผม waiting. รออยู่นะ If you mean Sid ถ้าหมาย and ถึ the งซิกกับ girl, you เด็กผู้หญิงคนนั้นเหรอ needn't เธอไม่ต้องกังวลหรอก worry. นะ They have yet to reach เพราะเขายังไม่ถึง the จุดนัดพบหรอกนะ Yes. ใช่ Otto แต่ asked ออโต้ me ขอ to ร้องให้ help ฉัน them ช่วยเหลือพวก as เขานะ well. เหมือนกัน But to answer your แต่เพื่อ question, ตอบคำถามของเธอ I need you to ฉันอยาก find จะให้เธอ someone ช่วยหา for me. คนให้ One ฉั of นนะ my girls. หนึ่งในหญิงสาวของพวก Tatiana เรา has been gone for เทียน several หายเป็น days เวลา now, หลายวันแล้ว having left no แล้วก็ออก word ไป of โดยไม่ปราศจาก explanation. ไม่พูดอะไรเลย ไม่อธิบาย I've อะไรบาง begun อย่า to ง fear the แต่ worst. ฉันเกรงกลัว I ที่สุด feel แล้ว as นะ if I've spent my whole life searching for people. ผมใช้เวลาหลาย No, I การ can't ใช้ชีวิต say ใน I'm การค้นหา any ผู้ good คน at นะ I trust you'll do ก็ your คิดว่าเธอจะ best. ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดนะ And take this. แล้วก็เอานี้ไปด้วยนะ สัญลักษณ์ดวงจันทร์และดวงดาวจากอิซาเบล Proof of that trust. เป็น
เป็นพรูฟให้เห็นว่าความเชื่อมั่นยังไงล่ะเพื่อไม่ให้คนอื่นความสนใจจากสีหน้าเราใส่หน้าอะไรนะใบหน้าเราหลอกของเธอนะถ้าเจออะไรก็ถามเพื่อฉันหน่อยนะผมได้ตังค์1,200เลยเหรอขอบคุณมากนะครับ I should probably start here. แล้วคนเริ่มต้นจากตรงนี้นะ You wear the dame's brooch. She must trust เพราะ you. ว่าคุณเธอต้องเชื่อใจคุณแน่ๆนะกำลังตามหาคนหนึ่งนะครับผมผู้หญิงที่ชื่อทาเทียนเนี่ยเธอยังหายตัวไปอีกเหรอ If only I'd ถ้าเกิด comforted ฉันสามารถ her. ทำให้เธอผ่อนคลายได้นะเฮ้ยคุณเห็นเธอก่อนที่จะหายไปเหรอวันก่อน She นะ was in tears. เธอร้องไห้หนักมาก She'd lost her comb. เธอทำหวีหายของขวัญจากเดม It wasn't anything มันก็ไม่ได้ fancy, อะไร but ที่ you could เป็น tell แฟ it นซี meant เท่าไหร่ well นะ to her. แต่มันมีความหมายว่าสำหรับเธอ Tatienne นะ was an orphan. ทาเทียน She เป็น looked เด็ก upon the กำพร้า dame as a mother. แล้วก็เห็นท่านเดมเป็นคุณนายเป็นคุณแม่นะเพราะว่าเธอก็หงุดหงิดสิ I นะ didn't lend her my shoulder. ฉันก็ไม่ช่วยปลอบโยนเธอ But perhaps บางที someone else อาจจะมี did. ใครบางคนปลอบเธอนะ Tatienne shared a ทาเทียน room. แบ่งปัน Her ห้อง chambermaid อยู่ may ใน have ห้องเดียว seen กัน something. กับ She's over there, sitting by the pond. คนนั้นน่ะ Thank you. ที่นั่งอยู่ตรงบ่อน้ำอะ Let's see what her chambermaid can tell us then. The dame sees that all of us share a bedchamber. It discourages unwanted visits from some of our more determined clients. เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะทุกคน The dame sees that all of us share a bedchamber. It discourages unwanted visits from some of our more determined clients. And it means we grow close. If anyone knows where Tatienne went, it'll be her chambermaid. If the dame has given you her trust, then you have ours as well. Know you are always welcome here at the Vale. So you're the new escort the girls have been talking about. And you've already been sent off on an errand, eh? Poor boy. You'll be knackered before the real work begins later on tonight. I'm told you share a bedchamber with Tatienne. Did she say anything to you before? Before she went missing. Only that she needed to meet with someone. She did mention a name. ก็ไม่ได้พูดถึงชื่อนะ But I know exactly who อัน she นี้เขาเหมือน meant. ถามหาแหละแล้วบอกว่ามีกำลังจะเจอใครบางคนแต่ไม่รู้ว่า Lad อยู่ที่ from ไหน the นะ garrison. Annoying little shit. หนุ่มจากแกลิสัน Spent น่ะ every guilly earned on Tatienne. And picked แล้ว fights ก็ with ใช้เงิน anyone else ทุ who กอย่าง tried to buy ให้ her กับทาเทียน time. อ๋อ Followed her around like a lost puppy. ติดตามเธอกลับ Tatienne was มาหลง flattered ทาง at first, but it didn't ทา take เทียนตอนแรก long ก็หล for ง her ไหล to หร get อกนะ scared. แต่ไม่นานอีกไม่นานเธอก็กลัวนะ But the dame was so proud of her for how much she was bringing in. And she didn't want to let her down. อ๋อพอพาเงินมันเยอะเพิ่มทำให้ผิดหวังสินะ Did you ever see him? Of course I did. แน่นอนอะ He tried to sneak เขาพ into ยายาม our จะแอบ room ไปห้องของ enough เรา times. แอบมาที่ห้องของเราหลายครั้งแล้ว Son, this sod's got a scar over one eye. มีแผลบนตาดวงหนึ่งเหมือนจะได้ยินมาว่าเขาไปสู้กับอะไรบางอย่างนะ Don't let him get away with this. จะให้เขาหนีไปได้แล้วกันนะ Find him. เจอเขา And you'll find แล้ว her. เดี๋ยวก็คนจะเจอเธอเองนะ A man from the garrison. Seems a trip to the barracks is in order. We've all had our share of dodgy punters. That's why the dame has to hire escorts. รู้สึกมีเควสเพิ่มเติมนะทุกคนหลังจากที่เราปลดล็อกแมปมาได้แต่เราทำเควสหลักตรงนี้ก่อน I haven't seen you around the Vale of late. Excuse me, you there? The gentleman with the โอเคเดี๋ยวให้ทำเควสหลักแล้วกันนะทุกคนขอเคลียร์เควสล็อกทีเดียวนะ I cannot help but notice you bear the moon and stars. So you are an associate of the dame's? Might I trouble you for some assistance? You'll be rewarded, of course. And who exactly would I be assisting? Oh, forgive me. I am Etienne, a humble merchant. โอเคอันนี้ผมไม่ค่อยอยากสนใจเรื่องเควสหลักแล้วทุกเควสลองแล้วทุกคนแต่มันต้องทำอ่ะ I have business beyond these walls, but the guards have grown somewhat suspicious of my comings and goings of late. I was hoping someone might be kind enough to go in my stead. And who better than someone in the employ of the Vale's proprietress? Would you be willing to help a fellow in his hour of need? Why not? Marvelous. The task is simple enough. Pass through the gate and deliver packages to a few of my most valued clients. There are 3 in total.
a grocer, an apothecary, and a distiller. You need only mention that the items you carry are fresh from the master's table. Nothing dangerous, I hope. ผมว่าจะไม่มีอะไรนะ Why, of course not. แน่นอนแหละไม่ Trifles which folk beyond the มาชั่วโมง checkpoint กว่า are แล้วจะ keen 2 ชั่วโมง to แล้ว get ทุก their คนเดี๋ยวขออนุ hands ญาต on. พักเลยเดี๋ยวอีกสักพักก็เคลียร์เควสหลักตรงนี้เสร็จแล้วก็พอจะพักแล้วนะครับผมคือมันไม่เดินเพราะว่าผมชอบนอกเรื่องไงทุกคนถ้าผมไม่นอกเรื่องผมก็ทำอย่างนี้เสร็จแล้วล่ะไปอันนี้ผมไม่ได้อ่านเลยนะเพราะว่ามันรู้สึกมันน่าเบื่อมากเลยอะแต่แบบต้องทำอะไรส่งของใช่ไหม Another one of the dame's pets. Why must she let them off the leash? อ้าวไอ้นี่เดี๋ยวโดนตบ That's the day done then. Drinks. Don't think I haven't got my eye on you, Branded. เขาจะจับตาเราอยู่แหละมันแบบหนออีดี้ดิมันอาจมาแย่งอิงของพวกเราอะไรอย่างนี้ปะเดี๋ยวส่งของก่อนแล้วกันนะครับผมไม่ใช่ไม่มีเท่าไรกับแบรนด์เด็ดไปได้แล้ว I have a delivery from Etienne. แล้วก็แบบคนส่งจากเอเทียนอะไปส่งของ Why didn't you say so? ทำไมไม่พูดอย่างนี้ล่ะ Times are เว hard, ลาก็ยากนะ but this here'll make 'em แต่นี่ less จะทำให้ so. ดีขึ้น For a while at least. เป็นเวลาสักพักหนึ่ง Sorry about the welcome. เพราะเกี่ยวกับ Meant nothing by การ it. ต้อนรับที่ไม่ดีนะ You wait right here. Here. นี่ You can tell แล้ว Etienne สำหรับบอกอีเทียน I'm นะ a man of my word. โอเคเหมือนส่งของแล้วก็ได้รับของคืนสินะน้ำหอมเหรอ Oriflamme's finest. เป็นน้ำหอมที่ดีที่สุดจากออริฟรามนะอย่างที่ตามที่สัญญาไว้ I'd be dead in a ditch if it weren't for Etienne's blessings. I have no business. ฉันไม่มีธุระเกี่ยวกับแบรนด์หรอกนะ Well, I have business แต่ with ฉันมีธุระ you. กับนายนะ A package ของอ่ะ fresh from the master's table. I do not know you. ฉันไม่รู้จักเธอนะ Where is the แล้ว merchant? พ่อค้าคนนั้นอยู่ไหนเอเทียนอ่ะ Somewhere the gate guards won't be paying him or his affairs any mind. Fine. โอเค Hand over the ส่งของมาแล้วก็ไปได้แล้วนะแต่เขาไม่ค่อยยินดีต้อนรับกับพวกแบรนด์เหมือนชนชั้นสูงกับชนชั้นต่ำอ่ะนี่มันกว่าที่คิดอีกนะ Branded, if I แบรนด์ discover you have ถ้า played เกิดฉันรู้ว่านายเล่นตลกกับฉันแล้วก็ I can always take it back. ก็เอาคืนก็ได้นะ You will do no such thing. นายไม่ทำอย่างนั้นหรอก Master should cut out your insolent tongue. เอาไว้นี่ The tool of any other man, I would see you clapped in chains. Payment. Take it and get out of my sight. โอ้ยเวนี่มันประดิษฐ์บุหรี่เหรอ Those cigars. บุหรี่พวกนี้มีค่ามากกว่าชีวิตของนายนะระวังตัวด้วยแล้วกัน Speak of this to anyone, and there'll be nightshade in your morning. ไม่เดี๋ยวแกไม่มีชีวิตต่อแน่นอนถ้าแกมาสก้าดีแกพูดกับฉันนะJust because you're wearing a dame's brooch, don't mean I have to serve you. It's you that should be serving me, Branded. อ้าวเวนี่อันนี้ขายเราสินะ I warn you now. ฉันเตือนเธอแล้วนะจะไม่ขายให้เธอหรอกนะ Whether you have the coin ไม่ or ว่าจะมี not. ตังค์หรือไม่ Where's your master วันหน้ากับเธออ anyway? ยู่ที่ไหนล่ะ Etienne sent me. เอเทียนส่งฉันมานะ Didn't know he had his own ไม่รู้เขามีแบรนด์เรื่องของเขาเองนะ Business must be เพราะว่าธุรกิจ booming. ต้องบูมแน่นอนเลยนะ Right. โอ Quickly เค now, before the รี guards บซัก notice. ก่อนที่กาดสังเกตนะ That is no burden off my back. And แล้วก็ this is for Etienne. นี่สำหรับเอเทียนนะ All this for a drink. เพื่อเครื่องดื่มนี่เหรอครับ Not just any drink. มันไม่ใช่เครื่องดื่มธรรมดานะ The very best. เป็นเครื่องดื่มที่ดีที่สุดนะ Specially distilled from สำหรับลูกค้าที่ most ดีที่สุดแล้วกันนะ The guards find that, they'll seize it before you can blink. You keep it well hidden. All right. อย่าให้ดีล่ะอย่าให้กาดเห็นนะ likes it. ถ้าเกิดเอเทียนชอบแล้วก็บอกว่ามันมีมากกว่านี้อีกนะ Of course. แต่ต้องจ่ายตังค์หน่อยแล้วกันนะ วันนี้เฉยๆนะ Cigars and spirits. Someone has expensive tastes.
The question is, how can they afford to maintain them? I suppose there's only one way to find out. If I loan you let the guards find that bottle, you'll have me to answer to. Biggest. How about a plum? Come, treat yourself. With reds, whites. With the right to confiscate any objects for the ไม่มีอะไรหรอกทุกคนคิดมากแล้วก่อนนะถ้าอยู่ในเมืองอย่างนี้แปลว่าก็ต้องมีของด้วยใช่ไหม Well then, I suppose you'll need a little something. มันมีแต่คนน่ากลัวจังเลยอะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะนาย Ah, you have returned. I believe these are yours. Delightful. The dame will be pleased. You don't say. And would she be pleased to learn what you had to exchange for those items? You mean the crystals? No need to be coy, my boy. Why not just tell me in the ไม่ first บอกฉัน place? ตั้งแต่แรกเลย An honest man wears deception like shackles about his ankles. I couldn't risk you stumbling under the gaze of the guards. After all, we both know the punishment for dealing in unsanctioned crystals, even such morsels as I provide. And if you don't know what this day's work may have cost you, then, well, I dare say you'll sleep all the better for it. Despite the risk, our friends beyond the wall gladly give their finest and most treasured wares for the paltry crumbs I trade in. I didn't realize crystals were so scarce here. As scarce as chocobo teeth, hence the thriving market for even the scantest fragments. Do you think it vulgar that I profit from the hardship of others? I think you're doing what you believe is necessary. Yeah, indeed. And I don't doubt the dame would agree. A reward for a job well done. I have the goods I was commissioned to gather, and the guards are none the wiser. I thank you, as will our mutual friend when she hears of how you have aided me. 'I'm happy to see my trust in you was not จริงวันนี้รอบนี้น่าเบื่อนิดนึงนะทุกคนถ้าผมไม่ทำไซด์เควสผมก็มันจะไม่น่าเบื่อหรอกทุกคนมันยังไม่ตื่นเต้นแต่ไอพาร์ทที่แล้วนี่คือตื่นเต้นพาร์ทที่แล้วนี่คือเฮ้ยพาร์ทที่แล้วนี่คือดุเดือดนะทุกคนพาร์ทนี้ดูอาจจะเฉยๆเพราะว่ามันแบบเข้าใจแหละมันต้องแบบไม่ให้มันค่อยๆแบบแบ่งปัดให้มันซอฟๆนิดนึงเนาะ Sergeant's got it in for us two, as if either of us needs to brush up on ours. เดี๋ยวรีบเลยกันนะทุกคน Where's your commanding officer branded? Don't you know the training grounds are เขา for ทวีตแบรน real ด์ได้soldiers? อย่างแบบบุคคลชั้นล่างจ You ริง lost ๆ or นะเนี่ย something? แย่ Sorry, มากเลยนะ but the Imperial Guard's got no use for your kind. The infantry always needs more bodies, though. I'm just passing through. I don't bloody believe it. The bastard's wearing the moon and stars. That'll be why he's strutting about like he owns the place. The Dane laughed when we offered her our protection. You reckon this prick's really worth a couple of the Emperor's finest? I dare say there's ways of finding out. เดี๋ยวไม่เล่นวันนี้ผมไม่เล่นฮองสื่อโทมนะทุกคนเดี๋ยวเล่นอีกทีก็คือวันศุกร์วันเสาร์ไม่รู้ดิเดี๋ยวดูสักวันหนึ่งอ่ะวันพุธอ่ะถ้าไม่มีว่าเกนชินมีอัปเดตใหญ่ยังไม่มีอะไรที่เป็นพิเศษก็เดี๋ยวจะเล่นเลยแล้วกัน Chivalrous souls that we are, Robin and I need to know the dame's being properly looked after. Fine, if it'll put your mind at ease. Oh, and just so you know, I won't be holding back. I suggest you don't either. Okay, Take a moment to get ready if you need it. Wouldn't want you whining about an unfair fight. ผมไม่อ่านแล้วทุกคนเพราะว่ารู้สึกมันน่าเบื่อ จริงอยากให้ไซด์เควสมันตื่นเต้นมากกว่านี้ Now, let's get the measure of you, shall we? If that's what you want. อ๋อประทักนะ Cocky bastard. All right, let's be having you.
Oh, and when you go crying to your mistress, tell her it was Leon who gave you อ๋อ the bell. มาประทักเหมือนแย่งหญิงสาวกันทั้งนั้นเหรอ Use all the dirty tricks you want, Brandon. Alright. So you know one end of a blade from the other. แล้วไง It's over, my man. กระจอกว่ะ Fuck me. โอ้ย What the hell are you playing จะทำอะไรกันนะลีออน So it's a real แต่ว่า challenge. จะท้าทายจริงๆนะถ้าคนต้องการใช่ไหม Fine. ได้ต่อเลยฮะ Sword up, bearer. ดึงดาบไปซะแบบเลอมาขอเวลาสนุกหน่อยแล้วกันนะ Win the dame's favour, anyway. I know you want to hold my tongue for a start. ก็คือเก็บปากไว้ค่อยพูดไง Stay down. You got potential. นั่นมีความสามารถนี่ดินี่หายแน่นอนใช่นายชิปหายแน่นอนเพื่อนรัก Can I go now? ไปได้เลยยัง Grieger's gas. The bastard didn't even break a ไอ้นี่ยังไม่ sweat. เหนื่อยเหงื่อไม่ตกกันสักนิด The dame's man or no, ไม่ว่าจะเป็น he's still a branded. เขาก็ยังเป็นแบรนด์ได้นะ The sergeant never is. เพราะว่าพลเซอร์จะไม่เห็นได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ Not after the bollocking he gave us for missing drills. Might be the old sod had a point. I'll leave you to it. Yeah, good bloody riddance. At least we know the dame's in safe hands, I suppose. คิดว่าเดย์ก็อยู่ในเดมก็คือคุณนายอยู่ที่ปลอดภัยนั้น Tell นะ the dame about this. บอกอย่าถ้าเกิดต้องบอกคุณนายแล้วก็บอกว่าเราระดับ ขอโทษนะ The Emperor's finest, thrashed by a branded. The kind sergeant of may be a branded, surly bastard, but he had our number, all right. Extra drills it is then. โทษนะ Yeah, on second thought, maybe don't mention this. อย่าไปพูดถึง We wouldn't want you getting into trouble for brawling now, will we? ใช่ไม่บอกหรอกถ้านายอยู่เฉยๆอ่ะไม่มีใครบอกหรอกนะ Heard the bones fell favourably. To the Vale then. เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ I don't know how a ก็ไม่รู้ว่าแบลเลอ bearer ร์ came มา by ที่ the moon and มูนส stars. ตาร์มีตามมูนสันสตาร์ได้ไงแต่ขอบคุณพระเจ้าที่เจอเธอนะ Can I trust you to be discreet? About what? อะไรนะ About this. เกี่ยวกับเรื่องนี้อ่ะ About what I wish to ทีนี้ ask. คันจะขอได้หน่อยนะ About the fact that I, a humble creature, assist the Dame of the Vale in her endeavors. As unlikely as it may seem, there are those within the upper echelons of Sambraquois society who find the Empire's treatment of bearers to be barbaric. All right. But what do you want from me? This town is carried upon the backs of its bearers, and yet many would see their servants starve. Not for the want of coin, simple fare cost little more than a pittance, but to revel in the suffering of others, a simple act of cruelty. Contemptible though it is, my countrymen would sooner cut off their noses to spite their faces than see their bearers fed. And despite my best attempts at secrecy, my efforts to dole out comestibles have been noticed. โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมเริ่มไม่สนใจอะไรแล้วนะ The brand upon your cheek affords you a certain freedom, a freedom I could sorely use. โอเคมาเดี๋ยวไปช่วยงานแล้วกันตอนนี้ผมไม่สนใจเรื่องแล้วไม่อ่านแล้วทุกคนเพราะว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องหลักนะ Thank you. An extra meal may not seem like much, but it will make all the difference. Here, deliver these, but keep them hidden. Quickly now. What food I can provide goes where the need is greatest. And today that happens to be the barracks. 3 bearers, overworked and underfed, not permitted a moment's rest.
It's no wonder so many die before ทุ their กคนผม time. ไม่สนใจแล้ว Tragic, true, but do not let anger make you careless. People will view this act of mercy as an undermining of the Empire's authority. Be discreet for both our sakes, and for the sake of those we feed. Oh, and when you're finished, a word in the ear of one of the dame's girls would be appreciated. You won't be staying then? I'm afraid not. I'm expected back in the capital, and I've already risked much speaking with you this long. ไซเควสน่าเบื่อจริงๆนะทุกคนเอาจริงยาวไปไม่อ่าน Crystal's curse is bad enough. We can't let people starve as well. Heard the bones fell โอเคก็คือส่งพวกอาหารให้กับพวกแบลเลอร์ Are you waiting for it to heal on its own? Hurry จะ up! คิวตัวเองหรือไงรีบๆเร็วๆเข้า Looks like now's not the ตอนนี้ time. ไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาสินะ คนนี้ได้อยู่คนนี้ได้อยู่ You look like you need a แต่ว่าเธอ rest. ต้องการพักผ่อนนะวันนี้อ๋อเขาให้ของมาช่วยดูแลแบลเลอร์สินะ Not half as much as I need this. Thank you. ขอบคุณมากนะ I daren't eat it here, though. Not where anyone might see. Has it always been this bad? มันแย่ขนาดนี้ It เลย was เหรอ worse before the Chamberlain. I'd be dead without him. Me and many others. That's something at least. โอเควันนี้คนสุดท้ายเดี๋ยวค่อยไปหาแล้วกันนะทุกคน It's not been half a moon since Bellamy's tour. ไหนวะเนี่ยเจอละ I have something for you. ผมมีของให้คุณนะ From the Chamberlain. Thank you. You need to leave. คุณต้องออกไปได้แล้วนะตอนนี้ Please. Branded! Who told you to rest? Stoke those damn flames! And you! If you've got a message for me, out with it. If not, return to your post. สงสารว่ะ Get out of my forge. If I'd wanted another bear, I would have sent for one. โอ้ยแย่มากเลยทุกคน Enough! Curse you! Get away from me! You'll work faster next time if you know what's good for you! Here. It looks like you need it. มันต้องกะสงสารว่ะ The Chamberlain must have sent you. But alas, my work is far from over. If I don't go now, they'll beat me. You need to rest. But I won't. I've wounds to heal and bones to mend. And what of your own hurts? They'll wait. As will my hunger. Thank you, though. A drover has more regard for his cattle than the Empire does its bearers. Anyway, I'd better head to the Vale. กลับไปกันต่อดีกว่านะทุกคนว่าเขาจะเรียกกินข้าวยังวะผมลืมสังเกตเบอร์โทรเลย Word is that the legions are ready. ตอนนี้ก็ทำสไตล์เควสอย่างเดียวเลยทุกคนมันน่าเบื่อมากแต่มันต้องทำแหละเพื่อได้ของแล้วจะได้ไม่มีอะไรค้างคาเว้ย I haven't seen you around the Vale of late. All right. Okay. Are you here for business or pleasure?
อยากจะทำอะไรล่ะ Business, though not my own. The Chamberlain put me to work delivering food. Ah, so he found someone to help him then. Just as well. I hear his friends back at court have been taking a little too much interest in him of late. So he really is a Chamberlain. There was a time when he was the Vale's most illustrious customer. Us girls thought of him as a generous uncle. He was one of the only people round here who seemed bothered by the way the Empire treats its bearers. Rare for one in his position. A fact not wasted on the dame. A little nudge from her is all it took, and he became the patron saint of Northreach's starving masses. My sisters and I may have lost an uncle, but bearers are being fed for a change, so we don't grumble. Much. Glad to hear it. Gives you faith, though, doesn't it? To know there are people out there like him. And you, for that matter. It's no wonder the dame's got a soft spot for you. I better be going. ต้องไปแล้วล่ะ กลัวจะโดนเอาอีกคนหนึ่งนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปตามหาคนต่อดีกว่านะทุกคนแต่วันนี้จะทันหรือเปล่าไม่รู้อะ We always look forward to your visits, Clive. The dame especially. เอาจริงตอนแรกวันนี้จะไม่สตรีมไฟนอลแฟนตาซีด้วยนะทุกคนแต่ผมอยากหลบสปอยให้ดีที่สุดเพราะว่ามันยับมากแม่นะเพื่อนผมก็เล่นเพื่อนผมเล่นที่หลังแต่เพื่อนผมไปนำแล้วอะทุกคนผมเล่นช้ากว่าชาวบ้านเลยผมติดนอกเรื่องเยอะไปหน่อยแล้วผมไม่ได้สตรีมแบบวันละ3 ชั่วโมงอะไรอย่างที่เขาทำเนี่ยมาจะตามหาชายคนที่มีแผลบนดวงตาของเขาตามหาชายเหรอนึกว่าประเทศแบรนเดนช่างแม่งสิระวังปากไว้เขาตาใส่สัญลักษณ์ของคุณนายนะถ้าเกิดเขาพูดไปถึงคุณนายแล้วก็นายตายแน่นอนนะมันก็มีแค่ชายคนเดียวในประตูนั้นที่มีตาแปลกๆนะเขาชื่อยันนี่เขายังไม่เห็นเขาเลยนี่นะยันนี่ออกไปเมื่อหลายวันก่อนเขาบอกกำลังจัดการกับพ่อค้าอะไรบางอย่างเนี่ยคุณนายขอบคุณเธอนะ Moore is the last village on the road to Oriflamme. I should let Isabel know where I'm headed. It's not been half a moon since Bella. Okay. Greetings. You are one of the dames chosen, I see. Me? I am but a nameless weaver of song, who would warm the hearts of the good folk of this town with such humble cloth as the muse might permit me to make. Oh, no. มันอัปเกรดได้เปล่าทุกคนเพดิกรีว่ะเรียนรู้ก่อนเดี๋ยว168เรียนรู้อะไรเดี๋ยวมันเรียนรู้อะไรไม่ได้แล้วทุกคนเรารู้แล้วว่าคุณนายอยู่ตรงไหนเลยนะอ้าวคุณนายคลายบอกว่าเจออะไรดีๆหน่อยสิยังปลอดภัยอยู่นะโอ้ตาเทียนคุณน่าจะบอกเธอน่าจะบอกฉันหน่อยนะคุณยันนิกทหารที่ผมพูดถึงบอกว่าเขาอยู่ในหมู่บ้านของมอนะเขามีธุระเกี่ยวกับพ่อค้าแถวนั้นแล้วก็วางที่จะไปเดินทางไปที่มอเพื่อไปค้นหาความจริงสินะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการเหรอใช่แหละแต่ฉันเกรงว่าถ้าส่งไปที่นั่นแบบจะทำให้สร้างปัญหามากกว่าพวกคนในมอพวกเขาไม่ค่อยชอบแบร์เลยเท่าไหร่นะแต่พวกเขาไม่ลังเลนะที่จะรายงานอ๋อโอเคนี่ผู้ชายในมอที่ติดหนี้ฉันอยู่มากกว่าคนหนึ่งนะเขาชื่อเบอร์ทรานแล้วเขาทำงานที่คอกม้านะบอกว่าฉันส่งเธอมานะเขาจะกลับมาให้เราด้วยสุดหลังจากที่เจออะไรบางอย่างนะ
โอเคทุกคนผมว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตพักเลยแล้วกันนะเพราะว่าถ้าเกิดทำอย่างนี้ต่อไปผมว่าเควสไม่เสร็จแน่นอนเลยนะครับผมงั้นผมขออนุญาตพักเลยแล้วกันนะวันนี้ก็อาจจะน่าเบื่อนิดนึงขออภัยด้วยนะครับทุกคนเป็นคนที่ผมชอบเคลียร์แล้วเวลาจะเคลียร์อะไรให้มันเสร็จสิ้นอ่ะผมว่ามันจะมีปัญหาโดยการที่ว่าทำทุกอย่างไม่ให้หมดเลยมันค้างคาทุกคนอะไรที่เป็นแบบขึ้นแบบโนติกสีเขียวสีแดงอะไรอย่างเงี้ยผมแบบไม่ได้อ่ะทุกคนนะต้องทำให้เสร็จเนาะโอเคงั้นผมขออนุญาตพักเลยก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์ข้างหน้านะครับทุกคนโฮมสวีทโฮมมีไหมไม่น่ามีนะทุกคนเดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วกันครับเพราะว่าก็ยังไม่อยากเล่นเท่าไหร่เพราะว่าหาห้องนานมากเพราะว่าถ้าจะให้หาจริงก็นั่นแหละแล้วก็บัค 4v4 ก็ยังมีอยู่นะสำหรับโฮมสวีทโฮมคงไม่ได้เล่นวันนี้แหละทุกคนนะโอเคงั้นขออนุญาตพักก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์ข้างหน้านะครับไปแล้วขอบคุณทุกคนมากนะครับสีเรเตอร์นะฮะเจอกันครับบ๊ายบาย